เจมส์จิตตรงครับนี่คือแชร์สู่แชร์เก้าอี้แห่งเรื่องราวที่ชวนคนบันเทิงมาพูดคุยเรื่องราวในชีวิตเขาที่มากกว่าแค่ข่าวบันเทิงครับปกติเราจะมากันทุกวันพฤหัสนะครับแต่วันนี้เป็นแชร์ทูแชร์ไลฟ์และแขกรับเชิญของเราครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับผมอยู่กับเจตและไบเบิลสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันแบบสด ครับ ๆแน่นอนเห็นหน้าคุณ2คนผมต้องพูดถึงเรื่อง4 minutes ครับผม แน่นอน แต่ก่อนแน่นอนเลยนะ แน่นอน นะครับผมคุยเรื่องอื่นไม่ได้เหรอ ไม่ได้ในตอนนี้ไม่ได้เลย ไม่ได้นะ ใช่ คุยเรื่องความรักก็ไม่ได้ ไม่ได้ครับ โอ้โห เปิดมาก็ไม่คุยแล้ว โอเค วันนี้ยินดีต้อนรับคุณ2คนเข้าสู่แชร์สู่แชร์นะครับ แล้วก็เช่นเดียวกันครับ ยินดีต้อนรับผู้ชมนะครับที่กำลังดูสดๆ ตอนนี้นะฮะ คุณเขียนคอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะครับว่าวันนี้เตรียมตัวรอทั้ง2คนมานานแค่ไหนแล้วนะครับ วันนี้เราถ่ายทอดทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube ของ The Standard Pop อันดับแรกวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเวลา ช่วงเวลาที่น่าจดจำช่วงเวลาในชีวิตของเจดกับไบเบิล ครับผม ที่เราอยากจะชวนคุยหลาย ๆ เรื่องครับ อันดับแรกเลยคำถามแรกที่อยากชวนคุยก่อนคือว่าถ้าสมมติเราหมุนเวลาหมุนเข็มนาฬิกาย้อนกลับไปฮะ อืม และคิดถึงช่วงเวลาที่มีความหมายของคุณทั้งสองคน ช่วงเวลาในที่มีความหมายที่เจดกับไบเบิลจะนึกถึงเนี่ยของตัวเองอะมันอาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องการแสดงหรือจุดเปลี่ยนในชีวิตก็ได้ฮะช่วงเวลาไหนเหตุการณ์อะไรที่ทั้งสองคนนึกถึงใครก่อนก็ได้ เอาอันเดียวใช่ไหมครับ เอาอันเดียวเลย แบบที่เรารู้สึกว่า appreciate กับมันสุดๆ ใช่ อย่างนี้หรอ หรือมันอาจจะเป็นบทเรียนหรือมันเป็นช่วงเวลาที่มันมีความหมายกับเราก็ได้ฮะ อืมสำหรับผมเป็น น่าจะเป็นช่วงที่ตอนนั้นที่ผมอยู่ Exact ครับ ครับ ผมอยู่ตั้งแต่ Exact อืม Exact คือช่อง อืม 5 แล้วก็ตอนจะได้เล่นละครเรื่องแรกตอนนั้นมันยากมากเพราะว่าละครเรื่องนึงมันเปิดน้อยมากครับ Exact เมื่อก่อนจะใช้วิธีเปิดละครเรื่องหนึ่งแล้วก็ออนแอร์4 วันไม่ได้เป็นแบบทีละ2ทีละ2อะไรเงี้ยซึ่งแบบคนจะได้ละครมันจะดีใจมาก อ่า แล้วผมก็จะได้เรื่องหนึ่งเสร็จปั๊บก็คือสรุปเรื่องราวก็คือโดนปลด ช่วงเว จาก ลา ละ ที่ คร โดน เรื่องนั้นคือได้เวิร์กช็อปไปแล้ว ต้องไปต่างประเทศใช่ไหม ใช่ไปต่างประเทศใช่ที่เคยเล่าให้พี่โจฟัง อืม คือผมต้องไปต่างประเทศแล้วก็กลับมาเพื่อจะเวิร์กช็อปอีกทีหนึ่งแล้วก็เปิดกล้องอะไรเงี้ยแล้วก็พอเวิร์กช็อปแล้วเขาก็บอกผมว่า น่าจะยังไม่พร้อม อืม แล้วก็ปลดเราออก ตอนนั้นเราก็แบบโหลอสเลยครับ แล้วเราก็รู้สึกแบบโทษคนอื่นไปหมด จนเรามาคิดได้แล้วก็รู้สึกว่าจริง ๆ แล้วมันเป็นความผิดของเราคนเดียว ที่เราทำมันไม่ได้เองอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้มันเหมือนจุด turnover อะไรสักอย่างทำให้เรากลับมาโฟกัสกับความสามารถของตัวเองว่าเราต้องทำให้ตัวเองดีขึ้นเท่านั้น แทนที่จะโทษคนอื่นอะไรเงี้ย และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ผมก็เป็นแบบนั้นมาตลอด อืม ทำให้แบบทุกครั้งที่เราแบบทำอะไรได้ไม่ดีทำไม่ได้ เราก็จะรู้สึกว่า เป็นเพราะเราก็ต้องเก่งขึ้นอีกพัฒนาขึ้นอีกทำกันบ้านเยอะขึ้นอีกไปศึกษาเยอะขึ้นอีกอะไรเงี้ยครับนับจากวันนั้นนะเราก็รู้สึกว่านั่นเป็นโมเมนต์ที่เปลี่ยนชีวิตผมไปเปลี่ยน attitude ของชีวิตผมไปเยอะเลยครับ ของเจดเป็นคนหนึ่งที่ใครติดตามมาคือว่าเส้นทางของเจดไม่ได้ง่ายเลย ครับ เริ่มจากภาพยนตร์พี่พศใช่ไหมครับ ใช่ เข้ามา Exact ใช่ มาช่องวัน อืม ตอนอยู่ Exact ก็จะเป็นพระเอกก็เป็นตัว ตัวสาม 3อยากเป็นตัว 2จนเป็นพระเอก ร้ายบ้างอะไรเงี้ยครับจน ช่วงที่ผ่านมาไม่เคยมีคำถามกับเขาเรียกอะไรอาชีพของตัวเองเลยใช่ไหมว่าเรามาถูกทางหรือเปล่า ก็ไม่มีครับในช่วงที่แรก ๆ ที่ยังไม่ได้ขึ้นมาเป็นพระเอก มันอยู่ในช่วงที่เรารู้สึกว่าเรากำลังไต่ อืม เราก็เลยไม่ตั้งคำถาม เพราะว่าเรารู้สึกว่าสักวันหนึ่งเราจะไปถึงจุดนั้นให้ได้ อืม แต่ช่วงที่ตั้งคำถามอ่ะคือช่วงที่ขึ้นมาแล้ว แล้วก็แบบพอขึ้นมาแล้วไงต่ออะไรอย่างเงี้ย เราเริ่มตั้งคำถามว่า แล้วอะไรที่มันชาเลนจ์เราต่อ อืม อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วเราก็รู้สึกว่าอ๋อจริงๆเรายังทำมันได้ไม่ดีขนาดนั้นเลย แล้วก็มา realize ได้สุดท้ายว่า ไม่มีทางที่จะทำได้ดี แล้วดีกว่านั้นไม่ได้อะ อืมอืมอืม คือมันดีกว่านั้นได้อีกอะครับ อืม สำหรับการแสดงนะสำหรับการเป็นศิลปินอะมันไม่มีจุดจบ อืม เพราะฉะนั้นน่ะ อืม ไม่ต้องสงสัยอะไรตัวเองหรอกครับนับตั้งแต่วันที่รู้ว่ามันไม่มีจุดจบอะก็คือเราก็แค่ต้องเก่งขึ้นไปเรื่อยๆ หาโอกาสที่มันยากขึ้นเรื่อยๆแค่นั้นเอง อืมมุมไบเบิลบ้างครับ เด็กเชียงใหม่ฮะ ครับ คุณ ผม เห็นถ้าย้อนเวลากลับไปคุณเห็นช่วงเวลาไหนที่มีความหมายในตัวคุณเอง ผมคิดว่าน่าจะเป็นช่วงที่ต้องขึ้นเวทีครั้งแรกก็คือขึ้น Impact ช่วงคินพอใช่ไหม ใช่ครับผมเพราะว่าแบบเป็นคนที่ไม่เคยแสดงเวทีที่โรงเรียนมาก่อนเลย ไม่แบบ talent show ละครเวทีไม่เคยทำมาก่อน ผมเป็นคนที่จริงๆแล้วไม่ค่อยชอบพูดหน้าห้องด้วยซ้ำ ครับ พอมาเป็นโชว์ครั้งแรกในชีวิตต้องมา
โชว์ที่ Impact แบบต่อหน้าแบบคนหมื่นคนอะไรเงี้ยคือแบบมันก็เวอร์เหมือนกันว่าแบบว่าเราจะทำได้ไหมแต่ว่าพอมันผ่านจุดนั้นไปทุกอย่างรู้สึกเหมือนแบบมันปลดล็อกอะไรบางอย่างใช่ครับทุกอย่างรู้สึกเป็นไปได้หมด อ๋อชอบคำนี้จังทุกอย่างเป็นไปได้หมด ใช่ครับผม everything is possible เออ เราก็เลยรู้สึกว่าแบบไม่ว่าจะเจออะไรต่อจากนี้ผมเชื่อว่าแบบถ้าผมเผชิญกับมันครับรีบเผชิญกับมัน แล้วแบบคือแบบ face มัน head on ครับมันก็จะผ่านไปได้ อืมทั้งสองเหตุการณ์เป็นช่วงเวลาก่อนที่ทั้งสองคนจะรู้จักกัน ใช่ ใช่ครับ ครับ แล้วก็วันหนึ่งที่ต้องพูดถึงคือวันที่สองคนรู้จักกันแล้วฮะ อือฮึ มันมีคำพูดหนึ่งที่เมื่อกี้เราคุยกันก่อนเข้ารายการที่ไบเบิลพูดในคินพอส อ่าฮะ ว่ารู้ไหมว่าฝันถึงซีนนี้มานาน อ่า แค่ไหนแล้ว ครับ ผมว่านั่นเป็นจุดหนึ่งที่คนก็สนใจในไดอะล็อกนี้ อืม ขณะเดียวกันเนี่ยผมว่ามันสะท้อนในมุมหนึ่งของเจดเหมือนกัน ครับ เพราะเจดทำงานในหลาย ๆ ค่ายมาใช่ไหมครับ จนถึงวันที่มาร่วมงานกับ Beyond Cloud ครับ อืม แล้วก็ผมอยากรู้อันดับแรกก่อน อันนี้ผมว่ามันเป็นซีนอันหนึงของเจเหมือนกัน วันที่ตัดสินใจกระโดดเข้ามา Beyond Cloud ฮะเราตัดสินใจยังไงมีก้อนความคิดอะไรของเราในวันนั้นถึงเลือกที่จะเปลี่ยนเส้นทาง ผมว่ามันเป็น major change เหมือนกันนะในชีวิต ใช่ครับ มันก็จริง ๆ คือ ผมมองว่าจังหวะทุกอย่างมันเป็นใจไปหมดเลยครับ นับตั้งแต่คือจริง ๆ แล้วอ่ะถ้าพูดกันตามตรงแบบไม่เคยพูดที่ไหนเลยก็คือ มันมาจากคานิว่านี่แหละคานิว่าคือพรีเซนเตอร์อาหารแมวที่เราเป็นด้วยกัน อืม ครับ มันทำให้พี่ปอนเจ้าของ Beyond Cloud อะเห็นผม อืม รู้จักผม แล้วก็เห็นผมอยู่กับไบเบิล อืม อ่า และไบเบิลก็ดันอยู่ในโปรเจกต์ที่ถูกโฮลไว้ อืม ที่ยังไม่มีคนที่จะมาเป็นพาร์ทเนอร์ด้วย ครับ แล้วผมก็ดันเป็นพาร์ทเนอร์ของไบเบิลในพรีเซนเตอร์นั้นพอดี อ่า อืมอืมอืม แล้วมันก็อยู่ในช่วงที่ผมแบบช่วงก่อนหน้านี้คือช่วงที่แบบเหมือนมีข่าวอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มันก็จบไปพอดี อืม มันก็เลยเป็นจังหวะอะไรต่างๆที่มันเหมาะกับการที่แบบพี่บอลก็เลยติดต่อมาพอดี แล้วเราอะตอนตัดสินใจมันไม่ยากเลยครับ เพราะว่าเราเคยดูงานของ Beyond Cloud มาแล้ว อืม อย่างคินพอสหรืออย่างแมนสวงหรืออย่างอะไรอย่างเงี้ย ครับ เรารู้สึกว่าโปรดักชันเขาดีมาก อืม มากจริงๆหมายถึงว่าแบบมันเหมือนซีรีส์ฝรั่งเหมือนหนังฝรั่งเลยอะครับ อืม แล้วเราก็โหยหาที่จะอยู่ในโปรดักชันดีๆอยู่แล้วอะ อืม ในฐานะที่เราเป็นนักแสดงคนหนึ่งที่เราแบบเราก็เสพหนังฝรั่งเยอะเสพซีรีส์ฝรั่งเยอะอะไรเงี้ยครับ ครับ แล้วเอาจริงๆคือเราจะพูดว่าโอกาสมันน้อย เพราะว่าเราสิ่งที่เราทำอยู่ในละครอะไรเงี้ยครับในตอนนั้นนะครับที่ยังไม่ได้แบบพัฒนามาถึงขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยเราทำให้ทาร์เก็ตเราดู อืม เราไม่ได้ทำงานแบบคราฟมากอยู่แล้ว อันนี้ ครับ ต้องยอมรับก่อน ครับ เพราะฉะนั้นน่ะเราก็จะทำในสิ่งที่เราเคยทำมาเรื่อยๆ แต่เราในฐานะศิลปินน่ะเราก็อยากจะทำงานคราฟสักอันหนึ่งที่มันเป็นที่จดจำว่าเฮ้ยสักครั้งหนึ่งเราเคยทำงานแบบนี้ว่า เราเคยทำแบบอะไรที่แบบเราพอสู้กับฝรั่งได้ เราพอแบบเห็นเราอยู่ในนั้นแล้วมันเท่อะไรอย่างเงี้ย อืม แล้ว Beyond Cloud ก็เป็นแบบนั้น อืม ก็เลยทุกอย่างมันพอดีไปหมดก็เลยตกลงครับ แต่ว่าตกลงแล้วก็ไม่ใช่ง่ายครับ อืม อืม คือต้องบอกก่อนว่า Beyond Cloud เขาอยู่กันเป็นครอบครัวจริง ครับผม ๆเขาทำงานกันแบบเป็นพี่เป็นน้องแล้วอย่างแรกเลยอ่ะคือไม่ใช่ว่าต้องเก่งอ่ะอาจจะมาอันดับสอง ครับ แต่อย่างแรกเลยอ่ะคือต้องทำงานด้วยกันได้อย่างสบายใจและไว้ใจกัน ครับ ผมเลยใช้เวลานานมากกับการเอ่อศึกษากับการให้พี่ปอนศึกษาผม แล้วผมก็ศึกษาเขา มันมีโปรเซสนั้นด้วย โปรเซสของการคุยกันกับพี่ปอนน่ะมีประมาณ 6-7 รอบได้ อืม ใช่ครับ แล้วก็คุยกันจนน่าจะรู้สึกได้ว่าเข้ากันได้ ครับ ก็เลยได้มาร่วมงานกับไบเบิลครับ จนเกิดโปรเจกต์4 minutes Minutes ใช่ครับ แล้วในมุมของไบเบิลล่ะ จากวันที่เราบอกว่าเรารอซีนนี้มานานแค่ไหนแล้ว จากวันที่เรายังไม่ใช่นักแสดงน ใช่ ำเรื่อง แล้วนี่ก็เพิ่งเป็นเรื่องที่ 2 แล้วคุณก็เป็นนักแสดงนำคำนี้ฮะ มันมีความหมายกับคุณยังไงว่าซีนนี้มันเป็นสิ่งที่รอมานานแล้ว คือผมในความที่รอนานของผมเนี่ยคือตอนแรกไม่แน่ใจว่าโปรเจกต์นี้มันจะไปต่อไหม ครับ แล้วมันเป็นความรู้สึกที่ผมไม่ชอบความรู้สึกเนี้ยว่าแบบ
ผมรู้สึกว่ามันไม่โนสักทีแล้วก็มันไม่เยสสักทีแล้วผมรู้สึกแบบว่าอยากได้คำตอบมาจะได้แบบว่าจัดการชีวิตได้ อะไรประมาณนี้ครับแล้วแฟนคลับของผมเขาก็รู้สึกเช่นกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วผมไม่มีอะไรจะตอบเขาจริง ๆ เพราะว่าสุดท้ายแล้วแบบคนที่ทำโปรเจกต์เนี้ยคนที่จะบอกว่าให้แบบว่าไฟเขียวเนี่ยมันไม่ใช่ผม อืม มันคือทางค่าย อืม เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมรอเนี่ยคือรอให้เรื่องนี้มันเริ่มถ่ายทำได้สักที เริ่มถ่ายทำแล้วแบบทำให้มันสำเร็จสักที เพราะว่าผมรู้สึกว่าเราได้สิทธิพิเศษ เพราะว่าแบบเป็นโปรเจกต์ที่มันถูกสร้างขึ้นมาแล้วแบบแล้วผมถูกเลือกให้เป็นนักแสดงน ครับ ำผมก็เลยรู้สึกว่าเป็นโปรเจกต์ของผม อืม ผมก็เลยอยากทำมัน อยากทำมันมาก อืมอืมอืม แล้วแบบมันก็เกิดหลายอย่างอะไรเงี้ยแล้วพอมันได้ทำแล้วก็พอมันทำเสร็จแล้วพอผมได้พูดออกไปกับแฟนๆคลับว่าให้เขาเห็นเทรลเลอร์ของเรา แล้วมันกำลังจะออนแล้ว ก็เลยแบบว่านึกถึงคำนี้ว่าแบบฝันถึงซีนเนี้ยเพราะว่าแบบสุดท้ายแล้วผมอยากทำแล้วอยากดูไปพร้อมๆ กับพวกเขาที่เชียร์ผมมาตลอดอะไรเงี้ยครับหลักๆมันคือเกี่ยวกับการที่เหมือนแบบผมเอาอะไรคืนให้เขา มันเป็นอะไรที่แบบว่าเราแชร์ด้วยกันได้ละ finally อะไรประมาณเนี้ยในที่สุด วันที่ทั้งสองคนต้องมาแสดงร่วมกันครับ มันมีการเดินทางของความสัมพันธ์ยังไงบ้างจากคนไม่รู้จักเนอะเราต้องมาแสดงคู่กัน ตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกันรวมถึงการเวิร์กช็อปถึงการเข้าฉาก มันมีเหตุการณ์อะไรที่น่าสนใจที่อยากแชร์ให้กันบ้างไหมฮะ จริงๆ เราก็ไม่ได้เป็นคน มัน แปล ไม่ได้ กหน้า มีแบบ นะเรา รู้จักกันมาก่อน คุ้นหน้า หน้า คุ้นตากัน พอสมควรเพราะตามงานอะไรอย่างเงี้ยเราก็เจอกันค่อนข้างบ่อย อืม แล้วเราก็ร่วมงานเป็นพรีเซนเตอร์ร่วมด้วยอะไรเงี้ยหลังจากที่ผมรู้ว่าเป็นพี่เจต ครับ ผมก็โอเคก็ดีใช่ผมก็รู้สึกว่าก็ดีหลังจากนั้น ตอนเราเวิร์กช็อปครั้งแรกผมรู้สึกว่า ผมทำงานกับคนนี้ไม่มีปัญหาแน่นอน ตั้งแต่เวิร์กช็อปแรก ตั้งแต่เวิร์กช็อปแรกเลยใช่ครับผมเพราะว่าจริงๆการที่เราทำเวิร์กช็อปหรือว่าการที่เราทำแบบละลายน้ำแข็งเนี่ยมันจะเพื่อให้แต่ละคนกล้าที่จะแสดงออกไป ครับ กล้าที่จะบอกว่าส่งอะไรไปแล้วรับแล้วส่งกลับอะไรเงี้ยแต่พอผมไม่แน่ใจว่าด้วยมืออาชีพหรือว่าด้วยอะไรเงี้ยบอกด้วยประสบการณ์ ชมเป็นคำชมนี่เขาชมคุณอยู่ ใช่ เขาชมคุณอยู่ เวิร์กช็อปครั้งแรกคือแบบว่าเขาแบบกล้าที่จะส่งมาแบบเต็มที่ 100% เลยมันทำให้ผมสบายใจมันทำให้ผมแบบจริง ๆ มันไม่มีกำแพงไม่มีอะไรเลย เพราะว่าพอมันเป็นแบบเรื่องการแสดงเราเต็มที่กันทั้งสองคนผมก็เลยรู้สึกว่าแบบมันมี energy ที่ดี แล้วแบบมีทัศนคติที่ดีแบบถ้ามันเป็นแสดงปุ๊บเราเต็มที่กัน แล้วแบบไม่มีกักอะไรเลยใช่ งั้นถามเจตในมุมนี้ไหม ครับ พี่มีโอกาสสัมภาษณ์ศิลปินรุ่นเจตหลายๆคนเนาะ อือฮึ ศิลปินไทยหลายคนนักแสดงไทยหลายคนจะเจอมุมสตั๊กอันหนึ่งคือว่าพอแสดงไปนานๆเราจะไม่มีความท้าทายของบทที่หลากหลาย ให้เล่นเท่าไหร่ ใช่ครับ ไม่รู้ว่าเจตอยู่ในวงวนนี้หรือเปล่า แล้วพอมาเล่น4 minutes เนี่ยมันเหมือนกับแบบอีกประตูบานที่ทำให้เราได้แบบขยับออกจากโซนเดิมของเราหรือเปล่า ก็ใช่ครับ แต่ว่าจริงๆ มันโชคดีที่แบบมันเป็นก่อนหน้านี้ทำให้ผมไม่ค่อย question กับ4 minutes เลย มันคือช่วงก่อนหน้านี้คือผมเล่นเรื่องหนึ่งชื่อว่ารักร้าย ครับ เอ่อมันเป็นตอนที่ผมสตั๊กตรงนั้นแหละ ที่เรารู้สึกว่าแบบเรารู้สึกแล้วว่าคำว่าพระเอกแล้วไง อ่า อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็รู้สึกว่า ผมแค่อยากทำงานให้เราสนุกอะ ครับ เราก็เลยตัดสินใจเดินเข้าไปบอกพี่บอยตะคนเกียรติบอกว่าแบบพี่ ผมไม่ต้องเป็นพระเอกทุกเรื่องก็ได้นะ แต่ว่าถ้ามีบทอะไรที่ดีแล้วพี่คิดว่ามันเหมาะกับผม หรือว่าอยากให้ผมลองดูอ่ะพี่ส่งมาให้ผมอ่านก่อน ผมเล่นไม่ใช่ว่าผมจะเล่นแค่พระเอกอย่างเดียว จนผมได้เล่นเรื่องนั้นและเรื่องนี้ก็คือเรื่องที่ต่อจากเรื่องนั้น มันก็เลยกลายเป็นแบบ เรากระโดดออกมาจากกรอบรอบหนึ่งแล้วแล้วเราเหมือนกับเรากระโดดเพิ่มออกมาจากกรอบอีกรอบหนึ่งในการที่มาเล่นกับไบเบิลมาเล่น4 minutes อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ผมรู้สึกว่าจริง ๆ แล้วมันก็ เหมือนที่ไบเบิลบอกเมื่อกี้ว่าแบบด้วยความแบบประสบการณ์หรืออะไรต่างๆอ่ะแต่ตอนที่มาเวิร์กช็อปผมรู้สึกจริงๆนะว่าเราอ่ะมีประสบการณ์มากกว่าเขาทุกคนจริงๆคือทุกคนเพราะว่า Beyond Cloud เพิ่งมีซีรีส์มีโปรดักต์ออกมาแค่แบบ 3-4 เรื่อง เพราะว่าเขาใช้เวลานานมากในการทำอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าผมต้องแบก รู้สึกอย่างนั้นเลย ไม่ได้ต้องแบบเราเก่งที่สุดแต่หมายถึงว่า เราต้อง มีเท่าไหร่ใส่เท่านั้น ให้หมดอ่ะเพราะว่า
สุดท้ายแล้วคือ ไม่มีใครให้โอกาสผมหรอกครับ ว่าแบบเพิ่งมาเล่นหรือว่าใหม่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนรอดูผมอยู่แล้วในฐานะที่เขาก็รู้อยู่แล้วว่าเรามีประสบการณ์มาตั้งนานแล้วอะแล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็ต้องเป็นมืออาชีพมากๆเพราะจริงๆคือผมก็ไม่รู้ว่าไบเบิลการแสดงเป็นยังไงด้วยซ้ำจริงๆตอนนั้นอะเราก็เลยรู้สึกว่า การที่เราใส่เต็มที่อะมันคือสิ่งที่ดีที่สุดที่เขาจะได้จากเรา เราก็เลยใส่ให้เต็มที่ แล้วมันก็เลยทำให้ไบเบิลรู้สึกอย่างนั้น ก็เลยรู้สึกไว้ใจผมแล้วมันเซอร์ไพรส์ผมตรงนั้นว่า การที่เราใส่เต็มที่ไปส่วนใหญ่แล้วที่แบบเวลาเราเจออย่างที่ค่ายจะมีเด็กใหม่อะไรเงี้ยครับแล้วเราใส่เต็มอ่ะจะตกใจแต่นี่เขาไม่ตกใจ นี่เขาฟินซะด้วยซ้ำ เหรอคุณไปฟินฉากอะไรดราม่าอารมณ์นี้เหรอ อะไรอย่างนั้นอะไร คือแบบ ย่างนั้น มันรู้สึกแบบมันรู้สึกถึงความจริงใจอ่ะเพราะว่าแบบว่ามันคือเวิร์กช็อปเราทำอะไรนะไม่กับใช่อะไรประมาณเนี้ย แบบ exercise แล้วแบบคือผมชอบ magic moment อันนั้นเวลาแบบเรารับอะไรแล้วเราเล่นตามสัญชาตญาณแบบมันไม่ได้เกี่ยวกับบทไม่ได้เกี่ยวกับอะไรแล้วแบบอ้าวแบบบวกเหรอบวกกับอะไรเงี้ย อย่าซัดแบบนี้ต้องซัดกลับ ใช่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเด็กคนนี้เอาเรื่องว่ะใช่แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนกันครับเลยรู้สึกว่าทำงานกับไบเบิลไม่มีปัญหาเลยประสบการณ์ของเขาที่น้อยกว่าเราไม่ใช่ปัญหาของเราเลยแล้วก็ไม่ใช่ปัญหาของเขาเหมือนกันนี่เขาก็ชมคุณอยู่ครับผม นี่เป็นช่วงอวยกันเองมาเล่าถึง4 minute หน่อยความพิเศษของ4 minute ที่เล่าได้ครับโอเคตอนนี้หลายคนรู้แล้วว่าเสน่ห์ของหนังคือเรื่องของการเห็นอนาคต4 นาทีจะเกิดอะไรขึ้นแต่ความพิเศษฐานะนักแสดงที่ได้ร่วมผจญภัยในเรื่องของเวลา4 นาทีเนี่ยในมุมของคุณ2 คน4 minute พิเศษยังไงโอ้ผมในมุมมองของผมเนี่ยมันเป็นการที่เอาเรื่องที่น่าสนใจอยู่แล้วแล้วเอามาขยายความให้มันน่าสนใจขึ้นมาอีกแล้วเล่าในเวที่คนจะสนุกไปด้วยแล้วได้อะไรจากเรื่องนี้ไปด้วยมันจะได้ความเอนเตอร์เทนแล้วเราก็ได้บทเรียนที่บอกว่าเอามาอัพพลายในชีวิตได้จริงๆเหมือนกันเพราะว่าผมตอนอ่านบทผมก็รู้สึกว่าแบบมันคือมีนิ่งหรือว่าความหมายที่เขาพยายามจะสื่อในเรื่องเนี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าอันนี้แหละที่เป็นจุดเด่นของมันเพราะว่าแบบไม่ใช่แค่คอนเซปต์แบบว่าแบบจริงๆแค่คอนเซปต์ก็น่าสนใจแล้วนะใช่แต่ว่าแบบเราเล่นกับคอนเซปต์นี้ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วมันมี hidden message อยู่ข้างในนั้นเหมือนกันเจล่ะครับผมไม่เคยอ่านบทเรื่องไหนแล้วผมไม่เข้าใจครับ รอบแรกแล้วไม่เข้าใจแต่ว่าไม่ใช่ว่าบทเขียนมาไม่เข้าใจแต่ผมไม่เข้าใจแล้วผมรู้สึกว่าแบบมันสนุกอะครับมันมีความลึกกว่าที่คิดใช่ไหมใช่มันลึกมากแล้วก็แค่ผมที่แบบเล่นละครมาเยอะมากๆแล้วก็ดูหนังฝรั่งแบบที่ซับซ้อนให้เข้าใจได้อะไรเงี้ยผมก็ไม่เข้าใจแล้วผมก็รู้สึกท้าทายตั้งแต่ตอนที่ผมจะเล่นแล้วว่ามันอยากจะเข้าใจมันอยากจะเข้าใจมันให้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยู่ในโปรเจกต์ที่แบบทุกคนพร้อมที่จะเล่าเรื่องที่เข้าใจยากให้เข้าใจได้แล้วผมคิดว่าคนดูจะสนุกกับสิ่งนั้นมากๆกับการแบบวิเคราะห์กับการค่อยๆหาหินแต่ละอันที่เราสอดเข้าไปในแต่ละ EP แต่ละฉากที่มันทุกอย่างมันมีความหมายหมดเลยครับที่เราใส่เข้าไปไม่ว่าจะเป็นไม่ใช่แค่ไดอะล็อกไม่ใช่แค่อารมณ์ของนักแสดงเป็นแบบทั้งแสงทั้งสีทั้งมุมกล้องทั้งมูฟเมนต์ของกล้องทุกอย่างมีความหมายหมดซึ่งผมรู้สึกว่ามันเป็นแบบมันคือพรีเมียมโปรเจกต์ที่เราใส่ใจกับทุกรายละเอียดจริงๆที่ดูวันแถลงข่าวแล้วเจดบอกว่าไม่เคยอยู่ในกองไหนที่เวลาไปดูหลังกล้องแล้วเห็นแบบการใช้แสงสีเล่าเรื่องนู่นนี่นั่นนี่มันแบบมากมายขนาดนั้นใช่ครับแล้วเรารู้สึกว่ามันคือการทำงานร่วมกันที่มากกว่าเดิมที่เราเคยสัมผัสมาเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเราในการเล่าเรื่องจะเป็นนักแสดงในการเล่าเรื่องประมาณสัก 70%แต่นี้คือผมอาจจะมีสัก 50% ในการเล่าเรื่องที่เหลืออาจจะเป็นภาพอาจจะเป็นแสงอาจจะเป็นสีอาจจะเป็นกล้องในการเล่าเรื่องแทนเราด้วยซ้ำมีเสียงด้วยซึ่งแบบเราก็แบบไม่รู้ว่าเขาจะซาวด์ดีไซน์ยังไงแต่ว่าแบบคือทุกเอลิเมนต์มันเป็นส่วนที่สำคัญมากเพราะว่าก่อนที่แบบว่าเฟรมจะจัดทีหนึ่งเนี่ยข
เขาก็จะต้องเลือกเลนก่อน อ่า เห็นเขาเลือกเลนแบบกันนานมากเลยว่าจะ นานมาก ตัดสินใจว่าจะเอาอันไหน เพราะฉะนั้น ดี วันที่ดูเทรลเลอร์อะครับรีแอคของพวกเราอะไม่ใช่ว่ารีแอคเราตื่นเต้นที่เราจะได้ให้เทรลเลอร์ให้คนดู ครับ แต่เราอะตื่นเต้นที่เราจะได้ดูเทรลเลอร์ อ่า เพราะเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาจะตัดแล้วก็ใส่อะไรมันเข้าไป อืม หลังจากที่เราถ่ายแค่หน้ากองเสร็จอีกอะ งานคราฟต์ ใช่ครับ ชัดๆเลย อืม เราจะเล่าเรื่องซีรีส์เรื่องนี้มากไม่ได้ครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าแดนหลอกเรื่องของบทมีความซับซ้อนมาก ผู้ชมต้องไปติดตาม อืม แต่ละตอนของ4 Minute เอง ทีนี้วันแรกวันไหนนะครับ วันที่ 16 ครับผม 26 กรกฎาค ถ้าม คุณพูดผิดไม่นี่ใครคนพูดผิดนี่เบียนคาวเอาเรื่องนะฮะ เอาเรื่องครับเพราะไลฟ์อยู่ด้วยครับ แก้ไขไม่ได้นะครับ ครับ ตั้งแต่ทีเซอร์เมื่อกี้เจดบอกแค่ทีเซอร์ของ4 Minute ออกมา ก็เป็นที่ฮือฮา ครับผม สุด ครับ ๆแน่นอนผมไม่ถามคำถามนี้ไม่ได้เรื่องของฉากเลิฟซีนต่างๆนะ อือฮึ เรามีการเตรียมตัวยังไงบ้างเพราะว่าผมว่ามันเป็นแน่นอนเป็นฉากยาก ครับ ฉากหนึ่งของการแสดงอยู่แล้ว ครับ ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์อะไรก็แล้วแต่ อือฮึ อือฮึ ทั้งสองคนเตรียมตัวแล้วก็ต้องคุยกันยังไงบ้าง ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของฉากเลิฟซีนหรือว่าฉาก NC เนี่ยคือว่าเราพยายามจะเล่าอะไร ครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจตัวละครมาก อืม ๆ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่บอกว่ามีเพื่อมี ครับ หรือว่าเพื่อโชว์หุ่นหรือว่าอะไรก็ตามนะคือมันมี แม้ เพื่อ ว่าคุณจะหุ่นกันดีกันมากนะ อันนี้ก็ต้องเก็บเหมือนกันใช่ โอ้คุณก็ยอมรับด้วย ครับผม ตอนนั้นนะครับ ตอนนั้น ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว แต่ว่าคือที่มันสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องเข้าใจตัวละคร ใช่เราต้องเป็นตัวละครให้ ต้อง ได้ เป็นตัวละครให้ได้ บางทีอาจจะมากกว่าฉากที่เราแบบทำกันไป อืม เพราะว่าจริง ๆ มันมีเรื่องของแบบฟิสิกอลที่เราอาจจะจริง ๆ เราอาจจะไม่ได้สิ่งที่เราทำอ่ะมันคือการทำใน private zone ใช่ มัน ครับ คือช่วงที่ ถูกไหม แบ ครับ บอินทิเมทที่สุดของมนุษย์คนหนึ่งเลยอะไรเงี้ย อืม ใช่ มันไม่เหมือนฉากธรรมดาที่แบบคุยกันหรือทะเลาะกัน ใช่ เราอาจจะทำให้คนอื่นเห็นได้เป็นเรื่องปกติอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นปฏิกิริยาปกติของมนุษย์ที่เราจะไม่ทำสิ่งนั้นให้คนเห็น อืม เพราะฉะนั้นเราต้องเป็นตัวละครแบบมากกว่าเดิม เข้าใจแล้วมันต้องแบบว่าเหมือนสวมวิญญาณในการเป็นคนนั้นเลยนะ ใช่ วินาที เพราะ นั้น มันก็ต้องมีตากล้องมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าถ้าพูดถึงการเตรียมตัวความทุกอย่างคือทุกอย่างเอื้อกับความสบายใจของเราครับ อืม ไม่ว่าจะเป็นการเวิร์กช็อปก่อนเวิร์กช็อปแค่ NC เนี่ยก่อน อ๋อมีเวิร์กช็อปแยกตรงนี้ด้วย ใช่ครับ ใช่ มีการไปคุยกันก่อน หาตรงกลางระหว่างสิ่งที่เขาต้องการกับสิ่งที่เราต้องการ อืม เอ่อเอ่อการการการไล่คนออกจากฉาก อืมครับ การไล่ที่ไฟที่ผู้ช่วยอะไรเงี้ยให้เหลือคนที่ต้องทำหน้าที่จริง ๆ อยู่ตรงนั้น อืม หรือแม้แต่มอนิเตอร์ก็ไม่เปิด อืม เปิดแค่จอเล็กที่อยู่หลังมอนิเตอร์ ใช่ ให้แค่พี่ปอนแล้วก็คุณหนิง คือ ดู พุ่มกับใช่ดู หนิงพุ่มกับดูใช่ครับ มันคือทุกอย่างเพื่อความสบายใจหมด เพราะฉะนั้นคือเราก็รู้สึกว่าเขาทำให้เราอ่ะ อืม เขาทำให้เราสบายใจที่สุดอะไรเงี้ยครับ และสิ่งที่ผมต้องการวันนั้นก็มีแค่จินขวดหนึ่งแค่นั้นเอง ซึ่ง อันนี้ หมด ความจริง ซึ่งหมด อ๋อไม่หมด ถ้าหมดน่าจะไม่ได้ แต่ว่าก็ต้องนิดนึงครับนิดนึง อืม ใช่ มันเป็นเรื่องธรรมดาเหมือนกันนะการใช้จินแอลกอฮอล์ในการ อืม บางทีมันเป็นเรื่องของการสร้างอารมณ์ส่วนหนึ่งในการที่ไปถึงตัวละคร เคยอ่านเหมือนกันว่าไบเบิลเนี่ยบางทีแบบต้องช่วงที่จะแคสติ้งใหม่ๆก็ต้องเวิร์กช็อปเขียนที่มาที่ไปของตัวละครตัวนั้น ใช่ครับ มีเรื่องราวอะไรมา เรื่องนี้ก็ต้องทำแบบนั้นไหมฮะ เรื่องนี้จริง ๆ แค่เตรียมก่อนที่จะเข้าซีน เพราะว่าเรื่องนี้มันมี pre-production นานมาก อืม เพราะฉะนั้นผมอ่านบท ไม่รู้กี่รอบน่าจะแบบว่าก่อนถ่ายน่าจะอ่านประมาณ 5-6 รอบแบบ จำได้หมดเลย จำได้หมด แต่ว่าก่อนอันนี้ก็ต้องทบทวน แล้วก็ต้องคือเหมือนเตรียมกันก่อนนะว่าแบบเราตีความซีนนี้ว่ายังไง motivation ของตัวละครเป็นยังไง แล้วก็คุยกับคู่แสดงของเรา ครับ แล้วก็คุยกับผู้กำกับของเราด้วยอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่ามันเป็นการไม่ใช่แค่แบบทบทวนแต่เป็นการ collaboration ด้วยการแบ่งปันไอเดียกับทุกซีนเลยผมจะคล้ายๆแบบว่าพูดเพื่อจะ make sure ว่าเราเข้าใจถูกไหมหรือว่าเราอยู่หน้าเดียวกันไหมเราเห็นความคิดตรงกันไหมอะไรเงี้ยครับแล้วคือผมก็ดีใจที่พี่เขาก็รับฟัง อืม แล้วครูหนิงเขาก็รับฟังเหมือนกัน เพราะว่าแบบมันทำให้ผมสบายใจเวลาแบบทุกคนแบบโอเพนกับไอเดียใหม่ๆ หรือว่าไอเดียของผมอะไรเงี้ยมันทำให้ผมรู้สึกว่าเราทำงานเป็นทีมกันจริงๆครับ อืม
ก่อนที่จะมาเจอกันวันนี้ครับเดอะสแตนดาร์ดมีการเปิดโอกาสให้แฟนคลับของพวกคุณ2คนเนี่ยเขียนคำถามในสิ่งที่อยากรู้ ครับ เข้ามาในซีรีส์เรื่องนี้ฮะและหนึ่งคำถามที่ผมคิดว่าน่าสนใจมากคือว่าหลังจากที่คุณทั้ง2คนได้ร่วมโปรเจกต์กันใน6 มินิทแล้วฮะเวลาที่ได้ใช้ด้วยกันเวลาในการถ่ายทำซีรีส์เรื่องนี้ฮะมันทำให้ทั้ง2คนเติบโตขึ้นในฐานะนักแสดงยังไงบ้าง อ๋อผมตอบง่ายมากเลย เพราะว่าผมได้อะไรหลาย ๆ อย่างจากการทำงานกับพี่เจตมาก เพราะว่าอ่ำการแค่ได้เข้าซีนร่วมกันอะไรเงี้ยครับมันจะมีบางอย่างที่เขาเรียกว่า micro expression ที่บอกว่าผมก็เป็นคนชอบสังเกตคนเหมือนกันอะไรเงี้ยครับวิธีที่เขาแบบว่าเตรียมก่อนเข้าซีนหรือว่าหลังซีน หรือว่าระหว่างซีนอะไรเงี้ยก็จะแบบว่ามองไปด้วยแล้วก็แบบเหมือนพยายามแบบอับสอบอะไรก็ได้ที่สังเกตอะไรเงี้ย เหมือนเราเรียนไปด้วยในขณะที่เราเรียนรู้ไปด้วย ใช่ครับ ไหม ใช่ครับหรือว่านอกจากนั้นอันที่ใหญ่กว่านั้นก็คือแบบผมมีอะไรผมก็ถามเขาเลยแบบเกี่ยวกับเรื่อง advice อะไรอย่างเงี้ยแล้วแน่นอนในการถ่ายทำมันจะมีวันที่เรารู้สึกว่าแบบเอ้ยวันนี้ทำได้แบบเต็มที่แบบแล้วก็บางวันที่เรารู้สึกว่าแบบเอ้ยทำไมมันไม่ได้ ไม่มาทำไมมัน ใช่ ไม่ มัน มา แบบมัน frustration ภาษาไทย frustrate จังอะไรอย่างเงี้ยครับ อืม แล้วก็ถามเขาว่าแบบต้องทำยังไง ครับ กับความรู้สึกนี้หรือว่าแบบถ้าแบบมันเอาไม่ออกจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ อืม มันเป็นเรื่องของแบบว่าพาร์ทในการทำงานมากกว่า อืม มากกว่าแค่แบบใน การแสดง การแสดง ครับ ด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วเจดล่ะครับคุณเติบโตไงกับการเล่นซีรีส์เรื่องนี้บ้าง ผมเติบโตยังไงเหรอครับเออผมได้เรียนรู้ว่าจริง ๆ แล้ว คนไทยเก่งมาก อืม คนไทยเก่งมาก ไม่ใช่แค่นักแสดงทีมงานที่เราไม่เคยเจอ เขาแบบมีวิชั่นอะไรต่างๆ อย่างในวิชวลที่คุณเห็นในซีรีส์ ครับ เขาเก่งมากจริง ๆ ครับ แล้วเรารู้สึกว่า เราสู้ต่างประเทศได้แน่นอนอะ อืมนี่ในแง่การทำงานที่ผมได้เรียนรู้ใหม่ ๆ นะ เรารู้สึกแบบ มีความหวังมากขึ้นอย่างนี้ดีกว่า อืม มีความหวังมากขึ้นว่าโหเอาจริงมันไปได้ไกลกว่านี้ว่ะ อืม ซีรีส์ไทยการแสดงไทย วงการบันเทิงไทย อุตสาหกรรมบันเทิงไทยอ่ะ ครับ ไปได้ไกลกว่านี้เยอะเลย อืม คนเก่งมาก คนเก่งมากจริง ๆ แล้วเราก็แบบชื่นใจกับการทำงานมาก ๆ เลยครับ แล้วก็ผมรู้สึกว่าผมกลับมามีไฟอีกครั้งหนึ่งจากเรื่องนั้นด้วย แล้วก็จากเราเห็นน้องๆก็คือมีไบเบิลมีคนอย่างคนในเรื่องมีบาสมีจ๊อบมีอีกหลาย ๆ คนที่เขาแบบเขาตั้งใจทำงานมากนะ เขาถูกสอนมาอย่างดีจากครูหนิง ถึง attitude ที่ถูกต้องกับการเป็นนักแสดง ครับ เราต้องเคารพอาชีพเรามาก ๆ อะไรเงี้ย ซึ่งบางทีผมยอมรับว่าเราอยู่กับสิ่งนี้มานานอะบางทีเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำได้แล้วแหละ มีโมเมนต์ บางที นั้น รารู้ เห สึ มื ก อน แบบ กัน เอ้ยชิลทำได้อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าโอเคถูกต้องชิลอะทำได้ เพราะว่าเราก็มีประสบการณ์ แต่ถ้าไม่ชิลอะมันจะดีกว่านั้น เพราะฉะนั้นน่ะเราก็เลยมากลับมาเป็นเหมือนตอนที่เรายังไต่มันอยู่อีกว่าแบบเราชิลไม่ได้ เพราะว่าเรารู้ว่าเราทำได้ดีกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับ ในมุมกลับกันที่บอกว่าคุณได้เรียนรู้จากเขาผมว่าเขากำลังได้เรียนรู้กับทีมงานใหม่ๆเหมือนกันถ้าฟังจากที่ ครับ เจดพูดอะ ใช่ เจดก็ได้แบบว่าจุดไม่ขีดที่เคยมอดไปแล้วให้ตัวเองอีกรอบหนึ่ง ผมรู้สึกว่าผมรู้สึกว่าทุกคนแบบทุกคนให้เกียรติผมมาก ทุกคนให้เกียรติประสบการณ์ของผมมากในเรื่องเนี้ยทุกคนแบบโอเพนให้ผมทำอะไรก็ได้เลยอ่ะให้ผมแบบเสนออะไรก็ได้พูดอะไรก็ได้แบบดิสคัททุกอย่างได้หมดเลยแล้วผมก็เลยรู้สึกว่า ผมยิ่งรู้สึกแบบ humble เข้าไปอีกเพราะว่าด้วยความที่เขาให้ respect เราขนาดเนี้ยเราก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ใช่ต้องมาจากผม มันต้องมาจากเราทั้งหมดแล้วเรามาคุยกันดีกว่าว่าเราจะทำยังไงกับงานของเราแล้วผมอยากให้มันเป็นแบบนี้กับทุกเรื่องในประเทศไทยเพราะมันคือการทำงานร่วมกันมันไม่ใช่การแสดงของเราคนเดียวที่มันจะออกไปสู่จอครับ พอพูดถึงน้องๆกับเพื่อนๆที่มาร่วมงาน เพราะว่าจริงๆแล้วมันมีความกดดันค่อนข้างสูงในฐานะที่แบบเป็นนักแสดงนำครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วผมอยากขอบคุณ
แบบว่าเพื่อนๆที่บอกว่าเพื่อนๆน้องๆที่บอกว่าเขาทำให้หน้าที่ของผมง่ายมากแบบง่ายมากเลยเพราะว่าทุกคนเต็มที่กับการทำงานไม่ว่าจะเป็นวินัยกับการแบบว่าฟิตหุ่นหรือว่าทำกันบ้าน คือไม่มีใครทำให้ผมรู้สึกว่าต้องแบบกังวล ครับ กับโปรเจกต์นี้เลย อืม เรารู้สึกว่าแบบทุกคนทำเต็มที่ทุกคนทุ่มเททุ่มใจมากเลย อืม ใช่ คุณเลยไม่ต้องไปนั่งรับมีดแก้เครียดตอนกลางคืนอีกแล้วแฟนคลับคุณทุกคนรู้ใช่ไหมว่าคุณชอบรับมีดเนี่ย น่าจะรู้แต่ว่าเขาไม่น่าจะรู้ว่าแบบเป็นแบบ process เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ ใช่ เมื่อกี้เราคุยกันเพราะว่าการรับมีดของเขาคือการทำสมาธิ ศิลปะ ใช่ มันคล้ายๆแบบมันเป็น process เลยครับบอกว่าต้องมีสเต็ปอะไรอย่างเงี้ยใช่ คุณอย่าไปมีเรื่องเขานะคุณเจต เขามีความฝันจะเลี้ยงจระเข้นะครับ เขาบอกผมแล้วครับเขาจะเลี้ยงแมงมุมด้วยครับผม โอ้โห ตอนนี้เลี้ยงแมงมุมอยู่ครับ ตอนนี้เลี้ยงแมงมุมแล้วนะครับ ใช่ครับ ทารันจูล่าใช่ วันไหนจะเลี้ยงจระเข้ช่วยบอกวงการบันเทิงด้วยนะ ได้ผมก็อาจจะอยาก นี่เอา เปิด มือ เป็ ไป นคา แปะไฟ เฟ่ ที่ไฟติดลงมาเลยนะครับ โอ้โห อยากเปิดเป็นคาเฟ่แบบ เป็นคาเฟ่อะไร จระเข้ เอาอย่างนั้นเลยนะ ใช่ เอาแค่ ก็ จ แบบ ระเข้เหรอหรือว่าอะไรก็ได้แบบ แบบอาจจะแบบมีอย่างอื่นแต่ว่าแบบถ้าแบบเราไปจิบกาแฟก็จะแบบเป็นอยากให้มันเป็นแบบบ่อสวยๆเลยอะแล้วก็ให้มันอยู่แบบสบายๆแบบคนชมอะไรอย่างเงี้ย ใครสบาย คนสบายใช่ไหมหรือจระเข้สบายด้วย ทั้งสองอย่างก็บอกว่ามีแบบที่นั่งที่แบบเป็นแบบตู้กระจกอะไรอย่างเงี้ยให้มันแบบว่าแบบลอยไปแล้วก็เราก็จิบกาแฟไป ไบเบิลซู แต่ว่าที่พูดถึงจระเข้เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะพี่ไปดูบทสัมภาษณ์อันนั้นน่ะ ครับผม ทำให้เรารู้ว่าเวลาคุณเป็นคนสนใจอะไรคุณจะดำดิ่งมากเลย อ่า คุณให้สัมภาษณ์ว่าคุณสนใจจระเข้เพราะมันเป็นสัตว์ที่แบบว่ามีความเหมือนเดิมมาเป็นล้านปี ใช่ครับผม มันทำให้เรารู้ว่า มันเป็น คุณสนใจอะไรคุณจะหาข้อมูล Apex Predator ที่ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมา เพราะมันไม่ต้องเปลี่ยน เป็นคนอย่างนั้นกับทุกเรื่องใช่ไหมเวลาชอบอะไรก็จะดำดิ่ง ใช่ครับใช่ครับจริงๆพี่เจตก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันนะว่าแบบถ้าเราอินอะไรเราก็จะอินไปเลยแล้วแบบมันช่วยไม่ได้ที่แบบจะไปศึกษาเพิ่มเติมเพราะว่ามันน่าสนใจหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องเวลากับชีวิตของพวกคุณกันต่อนะครับ ครับ ก็อย่าลืมติดตาม4 minute วันที่ 26ครับผม 26 กรกฎาคม5 ทุ่ม 15 ครับผม โอ้นี่บอกเวลา ช่งน เป๊ะเลยนะ ครับผมและ ใช่ทั้ง แอป ช่องวัน View แล้วก็ แอป View สำหรับ Saltier Version นะผม ใช่ครับ ซึ่งซีรีส์จะฉายแค่ 4 นาทีเท่านั้นในตอนแรก โอ้ยบ้าเหรอสี่ ใช่ นา เหรอ ทีตัวอย่างก็หมดแล้วครับ เอาเหรอ ผมเข้าใจผิดนึกว่าเอาฉายแค่4 นาที ไม่ ทั้งสองคนครับ ในรายการแชร์ทูแชร์ครับจะมีกิมมิคหนึ่งของรายการที่เราใช้คำว่า Flash Card Story การ์ด ครับผม คำเล่าเรื่อง เราจะมีการ์ดคำ2 ชุด ให้คุณเลือกครับ การ์ดคำชุดแรกจะเป็นการ์ดคำที่เกี่ยวกับเหตุการณ์ อ่า อีกการ์ดคำเนี่ยจะเกี่ยวกับเวลา โอเค จะให้เลือกมาอย่างละหนึ่งใบ และผสมกันเป็นสิ่งที่คุณทั้งสองคนต้องแชร์กับแชร์ทูแชร์ในวันนี้ โอ้ย อืม น่าสนุกอ่ะ พร้อมไหมฮะ เออ มาครับ มาครับ นะครับ สีแดงจะเกี่ยวกับเหตุการณ์ สีน้ำเงินจะเกี่ยวกับความรู้สึก ให้เลือกคนละใบแล้วกัน และกลายเป็นสิ่งที่ต้องแชร์ ขอเหตุการณ์แล้วกันนะผม โอเคครับผม หมายถึงว่าเราเป็นท็อปิกเดียวกัน ท็อปิกเดียวกัน ใช่ อย่าเพิ่งดูนะ เลือกมา1 ใบแล้ว ส่งให้ผมอย่าเพิ่งดู โอเค มาครับสำหรับสิ่งที่ไม่ยากสำหรับสิ่งที่ไบเบิลกับเจต้องแชร์นะครับ ครับ คือ ครับผม เรื่องสุขภาพแห่งการ อ๋อ ย้อนเวลาผมผิดอีกคุณเวเซอร์บอกผมผิดอันใช่ไหม สุขภาพย้อนเวลา คำว่าสุขภาพย้อนเวลาหมายถึงว่าถ้าสมมติเราย้อนเวลากลับไปฮะ ครับ เราย้อนเวลากลับไปเนี่ยอดีตใช่ไหมครับ อืม หมุนนาฬิกากลับไปมันมีเรื่องราวของสุขภาพครั้งไหนไหมที่อยู่ในความทรงจำของเรา มันอาจจะเป็นสุขภาพของเราเอง หรือสุขภาพของคนรอบตัว ที่เราได้เรียนรู้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเขาก็ได้เช่นเดียวกันครับ อืม มีครับของผมชัดเลยครับ อืม คือผมเป็นคนชอบเตะฟุตบอลมาก ครับ อืม มากแบบมากที่สุดอะไรเงี้ยครับ แล้วก็มันมีอุบิเหตุครั้งหนึ่งที่มันเกิดจากการที่ผมไม่วอร์ม อืม ทำให้ผมเอ็นเข่าขาด อืม ไม่นานเรียงนะ ACL ACL ขาดใช่ โอ้ขาดอะไรพี่ นานแล้วครับประมาณ 4-5 ปีได้แล้วครับ ACL ขาดตอนช่วงที่โควิดมาพอดีตอนนั้น อืม ใช่แล้วก็มันทำให้ชีวิตผมเปลี่ยนไปหมดเลยครับ คือหลาย ๆ อย่างที่มันต้องใช้บาลานซ์ขาข้างขวาที่มันขาด มันก็ไม่สามารถใช้ได้100% มันส่งผลถึงปัจจุบันไหม มันส่งผลถึงมาก ๆ ครับ คือผมเป็นคนเตะบอลแล้วใส่สุดมาก ๆ เมื่อก่อนคือ ถ้ามีแข่งคือชวนผมไป ผมสามารถเตะบอลได้ทุกวัน แต่ทุกวันนี้คือแบบ ไปทีนึงก็ต้องคิด บางทีบิดก็กลัว บางทีก็ท่านู้นท่านี้ก็ไม่กล้าทำแบบแหยงไปหมดอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่เจ็บเหมือนนักบอลอาชีพเลยอะ ใช่เป็นนักบอลอาชีพเลยครับ คือผมแบบเข้าใจฟีลเลยครับผมเจ็บอย่างนั้นแล้วก็แบบขนาดนักบอลอาชีพที่เขามีการแบบเทอราปีแบบดีมากๆอะ อืม ยังกลับมาไม่100%เลยอะ อืมใช่
เพราะฉะนั้นแบบถ้าผมกลับไปแก้ได้อะผมคงจะวอร์มครับ อืม แล้วผมคงจะไม่ ไม่ นั่นแหละ หัก ผ โห ม ม คงแค่จะวอร์ม จริงๆมันสะท้อนถึงทุกเรื่องของชีวิตเลยนะว่า อืม บางทีถ้าเรารีบเกินไปแล้วไม่ใส่ใจในบางอย่างเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่กีฬาหลายๆเรื่องก็ได้เนาะ แล้วกลับมาไม่ได้อีกเลย อืม ใช่มันคือความผิดพลาดที่แบบ มันน่า เรา จะเลี่ยงได้ ถ้าเราไม่ขาดแบบนี้เราก็น่าจะทำได้ดีเหมือนเดิมอะไรเงี้ย ทำให้ผมคิดว่าอีกมุมหนึ่งไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะว่าแฟลชการ์ดมีตั้งหลายคำอ่ะคุณทั้งสองคนยังหยิบได้คำว่าเวลาออกมาเนี่ย อ่ะ คุณควรจะบอกให้พี่ปอนมาซื้อแอดรายการผมนะฮะ ไอ้ที่เราพูดไลฟ์นะฮะพี่ปอนน่าจะได้ยินอยู่ย้อนเวลาสุขภาพของไบเบิลคิดถึงเรื่องอะไรฮะ ของผมก็คล้ายๆกันนะเพราะว่าตอนช่วงยกเวทแบบแรกๆอะพอแบบเราเริ่มเห็นผลว่าแบบเอ้ยเราแข็งแรงขึ้น เราเริ่มยกได้หนักขึ้นกว่าเมื่อก่อนอะไรเงี้ยเพราะพอเราเริ่มอะไรใหม่ๆ มันจะพัฒนาเร็วมาก แล้วผมก็อีโก้รู้สึกว่าแบบเอ้ยอาทิตย์ที่แล้วเราเพิ่มมาแบบเท่านี้ อาทิตย์นี้เราก็ต้องเพิ่มแบบมากกว่าเดิม เราทำได้อยู่แล้ว ช่วง อะไรเงี้ย ช่วงที่คุณแบบยกหนักสุดอะกิโลอยากรู้ ตอนนั้นเคิร์ลตอนนั้นแบบว่าเคิร์ล40 ปอนด์ใช่ไหม40 ปอนด์อะ ข้างละใช่ไหม ใช่ข้างละ40 ซึ่งมันก็แบบมันฟอร์มไม่ค่อยดีมันคือการแกว่ง การอี ทำยัง โก้ ไงก็ได้ให้มันขึ้น ใช่มันคือการอีโก้แล้วบาดเจ็บตรงเส้นเอ็นตรงไบเซปแบบ ครับ แล้วพอมันเป็นบาดเจ็บเส้นเอ็นมันใช้เวลาหายนานมากแบบแล้วคือมันไม่ได้หนักจนแบบผมต้องไปแบบฟิสิกอลเทอราปีหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ว่ามันเจ็บกับทุกอย่างเลยแบบว่าขยับแขนก็ปวดแบบว่าทำนู่นแบบออกกำลังกายต่อก็ไม่ได้แล้วช่วงบนนี้คือแบบว่าอันนี้มันเป็นท่าดึง มันเกี่ยวกับทุกอย่างออกหลังก็ไม่ได้เล่นหลังก็ไม่ได้เล่นแขนก็ไม่ได้แบบมันทำให้ผมรู้สึกแบบหงุดหงิดตัวเองว่าแบบทำไมเราถึงหักโหมหรือว่าทำไมเราถึงอีโก้ลิฟอะไรแบบนั้นนะถ้าย้อนกลับไปก็คงแบบค่อยๆไต่น้ำหนักขึ้นไปอะไรเงี้ยแต่จริงๆพอมาเรียนรู้คอนเซปต์ของการฟิตเนสจริงๆครับว่าจริงๆเราไม่ต้องยกหนักก็ได้เพื่อจะให้แบบว่ากล้ามเนื้อมันแบบว่าแข็งแรงขึ้นอะไรเงี้ย เหตุการณ์นั้นนานหรือยังครับ ประมาณ4 ปีที่แล้ว ก็ใกล้ๆเคียงกัน ใช่กัน คนหนึ่งเจ็บเข่าคนหนึงเจ็บไบเซป อันนี้คือหาย หายถาวรแล้วแต่ว่าจะสังเกตว่าถ้าเริ่มแบบหักโหมอีกทีนึงเมื่อไหร่มันจะเริ่มแบบแฟลร์ขึ้นมา ไม่น่าเชื่อว่ามัน ก็ไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิม มันเป็นมุมสุขภาพที่พูดตรงๆ อาจจะเกิดจากความผิดพลาดของตัวเอง ใช่ครับผม ใช่ ซึ่งแกเป็นเรื่องสำคัญในชีวิตเหมือนกัน คุณจะยก 40อีกไหมหลังจากนี้ ถ้าร่างกายผมพร้อมก็จะยกแต่ว่าก็คงอีกนานนะเพราะแบบมันก็ต้องไล่ระดับขึ้นไป 40นี่มันไม่ใช่ท่านี้อะครับจริงๆ มันไม่ใช่น้ำหนักของท่านี้อ่ะท่านี้มันแบบ เพราะว่าจริง ๆ เห็นวิดีโอ 20 หลายคนที่บอกว่าแบบเขายกหนักเกินไปแล้วแบบฉีกเลยแบบมันไม่ใช่แค่แบบฉีกแบบมันหลุดออกจากร่องเลย ทำไมคุณโหด แท้เลย ทำไมโหดเหี้ยมจังอะ ใช่ ช่วงแบบคือเขิม ใช่เราคิดว่าแบบว่ามันต้องแบบพุชตัวเองอะไรเงี้ย คิดผิด หวังว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์นี้แล้วกับคุณทั้งสองคน ใช่ครับ ในเรื่องของสุขภาพไม่ต้องย้อนเวลากลับไปอีกแล้ว ครับ สิ่งที่ต้องชวนคุยต่อคือคำถามจากแฟนคลับผมยังไม่ลืมนะครับ เพราะว่าคุณส่งเข้ามาเยอะมากๆ เช่นเดียวกันในไลฟ์นี้นะครับ ถ้าใครอยากส่งข้อมูลมาส่งไว้ผมแต่มือถือผมอยู่แล้ว เดี๋ยวขอจากครีเอทีฟก็ได้นะครับว่าคุณอยากถามอะไรไบเบิลนะครับกับเจสในตอนนี้เผื่อเติมเข้ามาได้ครับคำถามไหนคำถามน่าสนใจมาก ผมอยากจะบอกว่าแฟนคลับคุณนะ ถามคำถามตั้งมาดีลผมอีก เขารู้เรื่องราวในชีวิตคุณเยอะแล้วก็แต่เราตั้งโจทย์ไปว่าต้องมีเกี่ยวกับเวลา เกี่ยวกับเวลา อันดับแรกสิ่งที่อยากรู้คือว่า ช่วงเวลาแห่งการถ่ายทำที่คุณได้ถ่ายทำด้วยกันฮะมันมีสิ่งที่คุณทั้งสองคนน่ะได้เรียนรู้อะไรจากอีกฝ่าย เพิ่มขึ้นมาเมื่อกี้ทางแต่ละคนแชร์เรื่องการแสดงไปแล้วบ้างอะมันมีเรื่องในมุมอื่นนอกจากการแสดงอีกไหมที่คุณทั้งสองคนที่เจดได้เรียนรู้กับจากไบเบิลและไบเบิลได้เรียนรู้จากเจดในช่วงเวลาที่ได้ทำงานด้วยกัน จริงๆมันหลายอย่างครับจนอยากพูดแบบรวมๆว่าเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับแนวคิดในการใช้ชีวิตมากกว่า ครับผม เพราะว่าพี่เจตเป็นคนที่อยู่ในวงการมานานกว่าแล้วผมรู้สึกว่าผมก็ค่อนข้างใหม่แล้วเวลาเราได้
เราได้ความคิดเห็นของคนที่แบบว่าอยู่ในวงการมานานแล้วมัน ครับ มันช่วยให้เราแบบว่าเอา perspective ใหม่ อืม ใช่ครับผมไม่ว่าจะเป็นในด้านการใช้ชีวิตหรือว่าการทำงานหรือว่าการแสดงอะไรเงี้ยคิดว่าแบบโดยรวมผมได้อันนี้จากเขามากๆในการแบบตอนที่เราใช้เวลาด้วยกันในตอนเวลาทำงานอะไรเงี้ย เพราะว่าบางทีเราอยู่ด้วยกันเราไม่ทำงานอย่างเดียวได้เห็นมุมความคิด ใช่ แวดล้อมอื่น ใช่ครับ ๆเจ๊ล่ะครับ กับรุ่นน้องคนนี้ที่เขาจะเลี้ยงจระเข้ ผมว่ามันก็คล้ายๆกันครับ มันเขาได้ประสบการณ์จากเรา ครับ แบบบทเรียนประสบการณ์จากเรา แต่เราได้ไฟจากเขา อืม ได้แรงขับเคลื่อนอะไรบางอย่างสำหรับคนที่แบบกำลังจะพยายามพัฒนาตัวเองอย่างรวดเร็วอะไรเงี้ยครับ เราก็ได้รู้สึกว่า เอาจริงคือก็รู้สึกว่าถ้าเราหยุดอ่ะเขาตามเราทันแน่ อืม หรือไม่ใช่แค่เขา ถ้าเขาตามเราทันไม่เป็นไรหรอกเพราะเขาเป็นน้องเรา อืม แต่ถ้าคนอื่นเขาตามเราทันอ่ะเรารู้สึกแบบ อืม ไม่ยอมอะ ผมชอบ energy นี้นะ คือบางทีนักแสดงในวงการบันเทิงจะไม่พูดกันตรงๆแบบเนี้ย อืม แต่ถ้าคุณรักอาชีพคุณจริงๆอ่ะคุณก็หยุดพัฒนาไม่ได้ อืม อ่า ใช่แล้วสิ่งที่ผมเรียนรู้อีกอย่างหนึ่งคือไบเบิลเป็นคนที่ไบเบิลคนจริงใจกับตัวเองมาก นอกจากการแสดงคือจริงใจกับสิ่งที่ตัวเองรู้สึกมาก หรือจริงใจกับสิ่งที่ตัวเอง ผิดพลาดก็บอกว่าผิดพลาด อืม ทำไม่ได้ก็บอกทำไม่ได้ อืม แล้วก็ถามผมตรงๆเลย อืม แล้วผมรู้สึกว่า ถ้าเป็นตอนที่ผมเพิ่งเริ่มแรกๆเหมือนตอนแบบผมมีประสบการณ์เท่าไบเบิลอะไรอย่างเงี้ยผมไม่กล้าถามอะไรใครเลยครับ มันทำให้ผมอาจจะต้องใช้เวลานานกว่าเขาในการที่จะพัฒนาตัวเอง เพราะว่าผมไม่กล้าที่จะถาม อืม แล้วจริง ๆ แล้วคือ มันไม่จำเป็นที่จะต้องไปถามคนที่ประสบการณ์มากกว่าเราก็ได้อะไปถามคนที่เขาเชี่ยวชาญเรื่องนั้นมากกว่าเรา สมมุติว่าแบบ อาจจะมีตากล้องคนหนึ่งอายุแบบ25ครับ แต่เขาเป็นตากล้องอะ อืม อืม ซึ่งถ้าผมเป็นเหมือนเดิมแบบเฮ้ยพี่ผมเป็นนักแสดงประสบการณ์10 กว่าปีอะผมไม่ไปนั่งถามเขาหรอกว่าคุณถ่ายยังไง ผมก็คงคิดแหละว่าเฮ้ยเรารู้อยู่แล้วแหละว่าเขาถ่ายกันยังไงเขามีเลนส์อะไรบ้างเขาถ่ายมุมนี้มุมนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่มันมีอะไรตั้งหลายอย่างที่เราไม่รู้ครับ อืม อืม เพราะฉะนั้น พูดตรงๆวงการนี้มันเป็นวงการที่บางทีหล่อเลี้ยงอีโก้ให้นักแสดงโดยไม่รู้ตัวนะ ต้อง ใช่ครับใช่ครับ มันอาจแต่ว่ามันไม่ใช่ความผิดพลาดหรอกครับผมว่ามันเป็นเรื่องของยุคสมัย อืม ยุคนั้นเราโตมาแบบนั้นเราถูกเลี้ยงมาแบบนั้น อืม แล้วก็เป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย อืม แต่ตอนนี้คือโอเคมันเปลี่ยนไปแล้วอะแล้วเราควรรับอะไรใหม่ ๆ ก่อนที่มันจะสายเกินไป อืมอืมอืม เราควรจะพัฒนาตัวเองทั้งในสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่แล้ว กับสิ่งที่เราไม่รู้ไปข้างหน้า เพราะฉะนั้นก็สงสัยอะไรก็พูดตรงๆ อยากรู้อะไรก็ถามตรงๆ อืม อะไรเงี้ยนะครับมันช่วยได้มาก แล้วมันช่วยให้ผมได้เรียนรู้อะไรอีกเยอะที่ผมคิดว่าผมรู้แล้วแต่จริงๆผมไม่รู้อะไรเลย ดีใจที่ได้ฟังมุมนี้จากเจดเพราะเคยสัมภาษณ์กับเจดก่อนหน้านี้ อืม นานฮะมีความรู้สึกว่านี่คืออีกคนเหมือนไม่ใช่คนเดิมที่คุยกันอะไม่รู้ตัวหรือเปล่านะ หรอครับ รู้สึกแบบนั้นมันมีอิเลเมนต์บางอย่างที่อธิบายไม่ได้เหมือนกันว่ามีเกิดความเปลี่ยนแปลงอะไรระหว่างทาง อืม ผมรู้สึกว่าผมเป็นคนแบบ เหมือนถ่อมตัวมากขึ้นนะครับ รู้สึกว่าแบบมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือถ่อมตัวไม่ได้อยากให้คนรู้สึกว่าเราแบบเราถ่อมไม่อยากให้คนรู้สึกว่าเราถ่อมตัวนะ อืม ไม่ได้แบบทำให้เขาคิดว่า เราเป็นคนดีหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย อืม แต่การถ่อมตัวของผมอะมันคือการหลอกตัวเองว่าแบบหลอกตัวเองว่าเรายังต้องเรียนรู้ ครับ เราก็เลยแบบพยายามถ่อมตัวเพื่อหลอกตัวเอง ครับ เพื่อเราจะได้เรียนรู้มันไปอีกเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ครับ ระหว่างที่เรากำลังคุยกันแล้วผมก็แบบว่าคนพบสิ่งที่คิดอยู่แล้วว่าต้องเจอแน่ๆคือมีแฟนคลับต่างชาติ ครับ หลายคนมากมายกำลังดูไลฟ์ฟิตอยู่ครับ ครับผม เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตใช้งานไบเบิลฮะ ได้เลยครับ ยินดีต้อนรับพวกเขาหน่อยที่ดูรายการแชร์ทูแชร์วันนี้ กล้องไหนครับผม Guys for this welcome to Share to Share Shares to Share Shares to Share. Shares to Share we welcome all international fans. This is a formal greeting from me and Pijet. So hi guys, how's it going? Put your greeting in the comments down below and yeah ผมมันเหนื่อยทุกครั้งเวลาฟังภาษาอังกฤษนี่พูดตรงๆ แต่เข้าใจสิ่งที่ไบเบิลพูด เข้าใจ และที่ให้ไบเบิลพูดกับแฟนคลับเพราะว่าเวลาผมเห็นคุณไปไม่ว่ารายการอะไรก็แล้วแต่ ครับผม พิธีกรจะถามหรือไม่ก็แล้วแต่ อืม จะมีซีนหนึ่งที่คุณขออนุญาตบอกว่าขออนุญาตคุยกับอินเตอร์แฟนหน่อย
ครับ แสดงว่า ใช่ คุณเป็นคนให้ความสำคัญกับแฟนคลับจริง ๆ เลย ใช่เพราะว่าจริงๆอินเตอร์แฟนเป็นแฟนกลุ่มก็พูดได้ว่าเป็นกลุ่มค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะในฐานแฟนคลับของผมแบบ ครับ แล้วเขาเป็นคือผมประทับใจตรงที่ว่าแบบบางคนไม่เคยเจอผมมาก่อนเลย อืม บางคนเคยอินเทอร์แอคแค่แบบในออนไลน์ ครับ แล้วคือมันพูดยากอะพอแบบไม่เคยเจอกันมาก่อน ครับ ไม่เคยอะไรมาก่อนแบบ แล้วเขายังซัพพอร์ตผมขนาดนี้ครับ อืม แบบซัพพอร์ตผมเท่ากับแบบไม่แพ้กับแฟนคลับไทยเลยอะไร ค เงี้ย รับ ก็เลยรู้สึกว่าแบบผมขอบคุณแล้วแบบรู้สึกดีที่แบบมีแฟนคลับแบบนี้ครับ ครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับไทยหรือแฟนคลับอินเตอร์ก็เลยแบบพยายามเอา นึกว่าหยิบไม่ถึง อ๋อ พยายามให้เขาแบบว่ารู้สึกว่าให้เขารู้ว่าผมนึกถึงเขาตลอดอะไรเงี้ ค ย รับผม I'm always thinking of you guys คุณจะช่วยผมอีกอย่างได้มากเลยครับว่าผมเชื่อว่าแฟนคลับอินเตอร์แฟนคุณหลายคนนี่ยังไม่กด subscribe ช่อง The Standard บอก ไปต่อ guys don't forget to press subscribe นะครับมันทำให้เรตติ้งผมดีขึ้นอีกนิดนึงแล้วฮะคำถามต่อ ครับ เข้า ผม คำถามจากแฟนคลับคุณต่อนะครับ ขออนุญาตอ่านผมกลัวอ่านผิดครับ ถ้าไบเบิลนะครับและพี่เจตมีความสามารถในการเห็นช่วงเวลา ในอนาคตหรือสามารถท่องเที่ยว ท่องเที่ยว ไปในช่วงเวลาในอดีต อืม ผมเติม อืม เหตุการณ์เขาเองว่าบางทีถ้าในอดีตเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เรื่องของตัวเองก็ได้นะ อืม มันมีช่วงเวลาประวัติศาสตร์ไหนประวัติ เมื่อ ศา ไหร่ สตร์ ก็ได้ ของตัวเองก็ได้ หรือเรื่องไหนก็ได้ ว้าว ในประวัติศาสตร์โลกอะคุณอยากย้อนกลับไปจอยใน อืม เหตุการณ์ประวัติศาสตร์ไหน หรืออนาคตข้างหน้าเหตุการณ์ไหน ผมเลือก2ได้ไหมครับ คุณต้องเลือกสองเลยเหรอ อนาคตเหรอ อดีต สง อดีตเหรอ ใช่ อ่ะ อยาก ว่ามา อยากไป2 ช่วง อยากไปในช่วงของพีระมิดที่กำลังก่อสร้างอยู่เพราะว่า โอ้ กีซ่าเลยนะเอากีซ่าเลยไหม มีหลายคนคิดว่าแบบว่ามันคือเอเลี่ยนหรือมันคือแบบมนุษย์กันแน่แบบผมอยากรู้แบบสักที มันคืออะไร อยากจะคลายปริศนานี้ ใช่ครับแล้วก็กลับมาบอกทุกคนว่าอาจจะเป็นอะไรก็ได้ อาจจะเป็น อืม แล้วแบบว่า เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วแบ อื บ ม อยากเห็นมันกำลังก่อสร้างหรือว่าแบบอยากได้ความคิดจากคนที่เขาแพลนหรือว่าเอเลี่ยนก็ได้อะไรเงี้ย อยากเจอเอเลี่ยนด้วย แต่ไม่แน่ใจ อ่ะอีกเหตุการณ์คืออะไร อยากที่จะกลับไปอ่าในช่วงของพระเยซู โอ้โห คุณ ใช่ ยิ่งไปยิ่งก็ดำดิ่งขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ไปทำอะไร ก็อยากเจอว่าแบบว่าเขาเขาเป็นคนจริงในประวัติศาสตร์ก็อยากคุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าเรื่องเลี้ยงจระเข้เบาไปเลยตอนนี้ บ้าผมซอฟต์แล้วตอนนี้ เบาไปเลย จระเข้ เอาอย่างนั้นเลยนะ คุณจะท่องไปเหตุการณ์ ใช่ แต่ผมจริงๆ ผมกับไบเบิลเป็นสไตล์คล้ายๆกันครับ แต่ผมก็อยากจะไปยุคไวกิ้ง โอ้ ไวกิ้ง ไวกิ้ง ใช่ครับ ผมอยากสัมผัสว่าการชิลวอลมันเป็นยังไงครับ อืม อ่า มันเวิร์กจริงไหม อ่า การเอาโล่แบบโล่มนุษย์ มันกำแพงอ่ะ ทุกคนมากันเป็นกำแพงกลมๆอะไรเงี้ยมันเหมือนในหนังไหมอะไรเงี้ย อืม แล้วก็อยากรู้ว่าแบบเขาสู้รบกันอย่างนั้นเขารีโคลี่ร่างกายเขายังไงเพราะเขาสู้ทุกวัน รีร่างกาย เขาสู้ทุกวันเลยใช่ผมเป็นคนชอบดูหนังยุคนั้นมากๆเลยครับ ครับ ยุคพวกแบบ ไวกิ้งหรือจะเป็นยุคแบบอะไรอ่ะ เป็นลิมิตเหรอ no จะเป็นโซนแบบ สงครามเหรอ สปา อัศวิน สปาร์ตันอะไรพวกนั้นนะ ใช่ กรีกเหรออืม ใช่ขอ2 อันแล้วกัน ขอเป็นไวกิ้งกับขอไป ปาร์ตา ไปเมืองทรอยแล้วกัน อ๋ ค อ รับ ทรอย เพราะว่าผมชอบหนังเรื่องทรอยมาก อืม ผมเริ่มไม่แปลกใจแล้วทำไมคุณสองคนถึงสามารถมีเคมีในการแสดงด้วยกันได้เนาะ คือจริงๆ ก่อนหน้าที่จะมารายการผมก็รู้แหละว่าคุณให้สัมภาษณ์คุณชอบนาฬิกาเหมือนกันชอบรถเหมือนกันเลี้ยงแมวเหมือนกัน ถ้าจะมุมนี้เหมือนกันอีกก็ไม่รู้จะอะไรต้องสงสัยแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าเขาชอบหนังเหมือนผมมาก อืม มากเลยคือแบบ Godfather คือไม่คิดว่า เอาจริงๆคือไม่คิดว่าเด็กรุ่นนี้จะดู Godfather แล้วอะ จริง ดูสิ เป็นหนังที่ผมชอบมากเหมือนกันนะ ชอบ ตั้งแต่หนังสือแล้ว อืม สื่อมันมาก คือผมเป็นเหมือนจะเป็นเจนแบบท้ายๆแล้วที่ดูอะครับ อืม แล้วก็พอแบบ ผมไม่รู้ด้วยซ้ำแล้วผมก็ไปอิตาลีไปเที่ยวมา แล้วผมก็ถ่ายรูป ผมไปที่ ที่เขาถ่ายทำ วิทเทอรี่มั้งครับ อืม ที่เขาถ่ายกอล์ฟเทอร์จริงๆเลย ครับ แล้วผมก็ไปถ่ายลงสตอรี่ลง อืม IG ผมแล้วเบิร์นก็ทักมาว่าแบบพี่ไปที่นี่จริงๆเหรอ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบ เฮ้ย
ผมไม่คิดว่าจะมีคนรู้ด้วยซ้ำอ่ะ อ่า แต่ผมอินมากนะ ผมไปคล้ายๆเหมือน Godfather Tour ครับ อืม ใช่ครับ ว่าเขาถ่ายที่ไหนจ โอ้ ริง ไป ๆบ้าง ทัวร์อย่างนั้นเลยนะ ตาม ใช่ รอยใช่ ในขณะที่ฝั่งนี้ก็ดูเหมือนแก่กว่าวัยหน่อย อืม ๆไอ้ผม ใช่ พูดได้ไหมเนี่ยแฟนคลับกูจะว่าผมไหมเนี่ย ได้ ได้ มันเป็นเสน่ห์มันเป็นเสน่ห์ครับ เขา ท่านผู้ จัก ชม ผมอยู่แล้วใช่ อืม เออ ใช่ โอ้โหสองเหตุการณ์ ไม่ธรรมดาเลยนะ ครับ มันลึกกว่าที่ผมคิดเองนะ เอาไปต่อ โอ้โห อันนี้จริงๆมีคุณตอบไปแล้วบ้าง ผมอยากใช้อย่างนี้ได้ไหมว่า อืม ถ้าโอ้ยเยอะจังเลยอ่ะ เดี๋ยวนะ โอเคครับ อันนี้ดีมากผมชอบมาก ครับ ซีรีส์เรื่อง4 Minutes เนี่ย ครับ เขาว่ากันถึงเรื่องของเวลา อือหือ สิ่งที่ผมอยากรู้ สิ่งที่ผมแฟนคลับคุณอยากรู้ว่า หลังจากคุณได้เล่นซีรีส์เรื่องนี้แล้ว คุณได้เรียนรู้อะไรเกี่ยวกับคำว่าเวลาบ้าง อืมอืมอืมเอาผมก่อนแล้วกัน ครับ อือหืออือหือ จะสปอยเปล่าวะ นั่นไง ให้ผมก่อนไหม เออ พี่คิดก่อน โอเคก็ว่าสปอยเปล่า ผมจริง ๆ มันเป็นบทเรียนที่ผมรู้มาอยู่แล้วแหละ ครับ แต่ว่าแบบมันเหมือนฝังใจเข้าไปอีกแบบรอบสองเลยก็คือเวลาคือทุกสิ่ง อืม timing is everything คือเราอาจจะมีแบบว่าทุกอย่างพร้อม แต่ ครับ ถ้าเวลามันไม่ใช่มันก็ไม่ใช่ อืม แบบทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับเวลาหมดเลย อืม ว่าอย่างที่พี่เขาเล่าแบบว่าแบบมันจะมาจุดเนี้ยมันต้องมีบอกว่ามันต้องมีคณิว่าก่อน อืม อืม ต้องมีการที่แบบว่าการคุยกันก่อน ต้องมีการที่แบบว่าพี่ว่าได้แบบได้เล่นแบบว่ารักร้ายก่อนอะไรเงี้ยมันคือแบบทุกอย่างมันเรียงมาเพื่อจะมาถึงจุดเนี้ยเพราะฉะนั้นแบบเวลามันคือทุกสิ่งจริงๆถ้าแบบถ้าแบบนานกว่านี้ก็พี่ก็อาจจะไม่รับเล่นละอาจจะแบบรับเรื่องอื่นหรืออะไรเงี้ยหรือว่าแบบ อืม ผมอาจจะตัดใจแล้วก็แบบไปไม่ทำซีรีส์เรื่องนี้แล้วไม่ทำโปรเจกต์นี้แล้วอะไรเงี้ย อืม มันมีปัจจัยหลายอย่าง แต่สุดท้ายมันขึ้นอยู่กับเวลา อืม และการเตรียมตัวเองให้พร้อมตลอดด้วยไหม ด้วยครับผม แต่ว่าบางทีเราพร้อมขนาดไหน ถ้าเวลามันไม่ใช่มันก็ มันต้องทุกอย่าง ใช่ มันต้องทุกอย่างจริง จริงนะจังหวะเวลาของชีวิต ซึ่งเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดผีเสื้อบินมาแล้วเกิดยูเรกาตอนไหน ๆ อืม อืม ใช่ อืมอืมอืม คุณเจตครับเขาตอบได้ดีใช่ไหมภาระตกมาที่ ตัวเฮียเฮีย ครับ ผมว่ามันไม่สปอยหรอก สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือ ไม่ว่าเราจะสามารถเห็นอนาคตได้ หรือว่าย้อนเวลากลับไปได้สุดท้ายแล้วเอ่อการที่คุณแก้ไข ย้อนกลับไปแก้ไขอ่ะ มันไม่ได้ช่วยให้ปัจจุบันคุณเปลี่ยนไปหรอก อืม เพราะว่าสุดท้ายแล้ว การที่คุณกลับไปแก้ไข มันอาจจะทำให้ปัจจุบันมันเปลี่ยนไปในแบบที่คุณไม่ได้คาดคิด และมันอาจจะแย่ลงก็ได้ อืม เพราะฉะนั้นน่ะ อย่าคิดว่าเวลามันผ่านไปเฉยๆ คือให้ทำทุกวันให้เหมือนครั้งสุดท้ายแล้วเราจะย้อนกลับมาแก้ไขมันไม่ได้อีก คิดถึงหนังเรื่องเมื่อกี้นะเกเลยคำพูดเมื่อกี้เนี้ย อ่า คือถ้าบางทีเราแก้ไขอะไรบางอย่างอาจจะเปลี่ยนอะไรบางอย่างที่มันอาจจะเป็นเรื่องที่ดีในอนาคตก็ได้ อืม ใช่ ไม่สามารถมีใครรู้ได้ แล้วบางทีสุดท้ายเขาก็เลือกที่จะไม่แก้เลย ใช่ สุดท้ายแล้วหนังย้อนเวลาจะไม่แก้เลยเลย ใช่ อืม มันหนังเรื่องคลิกอะ ใช่ กดรีโมทอะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ คุณก็ดูเหมือนกันเนี่ยเรื่องนี้ ใช่เรื่องคลิก ผมดูเป็นคนนอกเลยตอนเนี้ยผมไม่ได้ดูเรื่องนี้ เพราะมันเรียกว่าอะไรทุกอย่างคือบทเรียนอะทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีเรื่องที่ไม่ดีอะไรเงี้ยเราต้องเอามาอัพพลายกับชีวิตเราให้ได้ อืม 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 พอเดินทางมาถึงวันนี้ครับทั้งสองคนเคยมีเส้นชัยหรือเป้าหมายในวงการบันเทิง บันเทิงใช่ไหม ในวงการบันเทิงและชีวิตนะ และ และ ชี ชี วิ วิ ต ตที่เราแอบวาดฝันไว้หรือเปล่าแน่นอนมันอาจจะเกิดจริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้ว่าแต่ปลายทางที่เราคิดถึงมาในเรื่องงานกับชีวิตฮะทั้งสองคนคิดในเรื่องนี้ของตัวเองยังไงบ้างขอถามพี่เจตก่อน อืมถ้าเกิดเป้าหมายก็ผมเอาเป็นสั้นๆครับ ครับ ผมจะเป็นทีละเรื่อง อืม เหมือนสมมุติว่าผมเล่นเรื่องนี้ แล้วผมอาจจะรู้สึกว่าแบบ ผมอยากได้โทฟี่จากสมมตินะอยากได้โทฟี่จากเรื่องนี้จังเลย อืม ครับผมจะเป็นสั้น ๆ แบบนั้น ซึ่งมันจะเปลี่ยนไปตลอด เพราะว่าผมเป็นคนไม่มองอะไรไกลขนาดนั้นนะครับ อืม อืม ใช่ ผมเป็นคนอย่างนั้นมาตั้งนานแล้วครับ ก็ถ้าในช่วงนี้เหรอครับ ก็แค่อยากจะให้ซีรีส์เราคนดูชอบ ครับ แค่นั้นเองครับ ให้คนดูชอบ เพราะว่าเราก็ตั้งใจกับมันมากๆเลยครับ แล้วก็เราก็กลัวว่าเขาจะไม่เข้าใจมากๆเลย แต่ว่าถ้ามันออกมาแล้วคนชอบ ผมจะดีใจมากๆเลยครับ อืม ส่วนถ้าชีวิตก็ค่อนข้างชัดเจนครับ
ก็วันหนึ่งก็อยากจะมีแบบชีวิตที่สงบ ครับ อยากมีครอบครัว ครับ อยากมีลูก อืม อยากมีครอบครัวที่อบอุ่นแบบอยู่กันพร้อมหน้าไม่ว่าจะเป็นมีลูกมีครอบครัวมีคุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วย มีแบบพี่ชายทั้ง2 คนพี่สะใภ้ทั้ง2 คนมีหลานมีอะไรอย่างเงี้ยอยู่ด้วยกันหมดอะไรอย่างเงี้ยมันคงเป็นภาพที่แบบ ที่ผมเห็นแล้วผมคงแบบชื่นใจกับมัน เจดชอบเล่าถึงครอบครัวเป็นคนผูกพันกับครอบครัวมาก มากครับอย่าถามเยอะร้องไห้ ผมยังไม่เริ่มถามอะไรเลย ที่ผมพูดเพราะว่าน้ำตาคุณคลอแล้ว ใช่ ที่ผม ใช่ ยังไม่ถามอะไรเกี่ยวกับครอบครัวเลย ผมเมนชั่นไม่ค่อยได้เรื่องครอบครัวผมว่าผมเซนซิทีฟมาก เพราะว่ามันจะมีแค่ ผมว่าจะมีแค่อย่างเดียวในชีวิตผมที่แบบ ผมแตะปุ๊บมาก็คือเรื่องครอบครัวใช่ เพราะว่ามันเป็นความอบอุ่นเหรอสำหรับอุ่นเราเพราะว่าผมรู้มาว่าจริงที่พ่อคุณเนี่ยเลี้ยงแบบฝรั่งมาก ใช่ใช่ใช่ ให้ลูกไปอยู่ข้างนอกเนี่ยมหาวิทยาลัย มหาลัยใช่ครับ มันหาจุดบกพร่องไม่เจอครับ ว้าว จนมันคือไม่ใช่ว่าแบบครอบครัวผมดีที่สุดในโลกนะ เข้าใจครับ แต่หมายถึงว่าสำหรับผมแล้วผมหาจุดบกพร่องตรงนี้ไม่เจอ แล้วผมรู้สึกว่ามันดีจังเลยอ่ะ มันดีจังเลยจนแบบจนมันประทับใจไปหมดเวลาเราพูดถึง ครับ มันก็ซาบซึ้งไปหมดอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมยังไม่เริ่มจริงนะเขาน้ำตาลือแล้วผมยังไม่เริ่มถามเกี่ยวกับครอบครัวเลย ยินดีด้วยครับเป็นมุมนี้ที่ดีมากๆแล้วไบเบิลล่ะ เป้าหมายในวงการของผมเหรอผมอยากเป็นศิลปินที่คล้ายๆคิลลินเมอร์ฟี่หรือว่าคล้ายๆแดเนียลเดลูส ว้าว ก็คือแดเนียลเดลูสหลังจากที่เขาทำโปรเจกต์ที่แบบยิ่งใหญ่ที่สุดอะไรเงี้ยก็คือเขาชนะมาหลายออสการ์มากเลยแต่ว่าหลังจากที่เขาทำโปรเจกต์เสร็จเขาก็กลับไปใช้ชีวิตแล้วแบบเป็นช่างไม้กลับไปเป็นคาร์เพนเตอร์อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบมันเท่มากแล้วแบบไม่มีโซเชียลมีเดียไม่มีอะไรคิลเลียนเมอร์ฟี่ก็ไม่มีแบบเขาใช้ชีวิตเป็นนักแสดงจริงๆครับคือออกหน้ากล้องกับหน้ากล้องเพื่อมาเป็นนักแสดงจริงๆแล้วเขากลับไปใช้ชีวิตกับครอบครัวอะไรเงี้ยแบบโรนแอตคินสันอะไรเงี้ยไม่มีใครเขาไม่ได้เอาชีวิตของเขาแบบให้คนรู้จักเลยว่าแบบเขาครอบครัวของเขาเป็น private มากอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบคนกลุ่มพวกนี้คือไอดอลของผมว่าแบบอยากที่จะมีชีวิตแบบนั้นอยากที่จะมองเป็นงานศิลปะจริงๆเพราะฉะนั้นเป้าหมายของผมก็คือว่าอยากที่จะรับโปรเจกต์แล้วแบบพัฒนาไปเรื่อยๆจนถึงจุดนั้นที่จะบอกว่าเป็นแบบไอดอลได้แบบพวกเขาได้อะไรเงี้ยแล้วเป้าหมายชีวิตก็จริงๆคล้ายๆกับพี่เจตมากเลยเพราะว่าอยากมีครอบครัวอยากสงบเหมือนกันแต่ว่าแบบหลักๆก็คือว่าอยากที่จะsurrounded by nature ครับ อยากที่จะมีแบบว่า nature แบบหรือว่าธรรมชาติอยู่รอบตัวไม่ว่าจะเป็นที่ไทยหรือว่าที่ประเทศอื่นอะไรเงี้ย ถามอะไร บ่อจระเข้ว่าคิดถึงบ่อจระเข้อยู่ ผม ป่ะ เมื่อกี้ผมเพิ่งไปสัมภาษณ์อีกไปรอฟิเชียลมา แล้วก็ไบเบิลเขาให้วาดรูปเกี่ยวกับอะไรแบบเนี้ยครับว่าจุดหมายชีวิตอะไรเงี้ยไบเบิลก็วาดรูปเหมือนบ้าน ในเขาพวก ป่าในเขาอะไรเงี้ย สงบแบบ แต่นั้นไม่ใช่ประเด็นครับ ประเด็นก็คือก็ข้างล่างก็จะมีแมงมุม มีสิงโต มีงูมีจระเข้อะไรเงี้ยอยู่ในนั้นครับ คืออยากออกไปจากเมือง ครับผม แบบว่าอยากไปหาธรรมชาติ แล้วก็อยากที่จะมีลูกมีลูกแล้วก็เชื่อว่าครอบครัวกับเนเจอร์เนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่แบบว่าทำให้ผมแบบว่า peaceful ทำให้ผมสงบอะไรเงี้ แต่ ย ลูกเราจะเป็นทาซานอะไรเงี้ย ก็ได้ไม่ติด อะไรทาซานเข้ามาเหรอ อยากแบบว่าอยากเลี้ยงสัตว์หลาย ๆ ตัวด้วย เพราะว่าแบบมันอันนั้นก็คือแบบคือเขาเรียกว่าอะไรความสบายใจเหมือนกันอะไรเงี้ยการได้ดูแลเขาอะไรเงี้ยต้นไม้เหมือนกันอะไรเงี้ยดูแลต้นไม้ดูแลสัตว์ คุณสองคนรู้จักกันประมาณหนึงแล้ว ครับ ผมว่าใช้เวลาในการถ่ายทำเยอะ ถ้าผมให้คุณเป็นพิธีกรแชร์ทูแชร์รับเชิญได้ไหมฮะ มันมีคำถามไหนที่คุณอยากถามเจดอยากถามไบเบิลหลังจากที่รู้จักกันมานานแล้ว ในขณะเดียวกันมันมีเรื่องอะไรไหมที่ไบเบิลอยากถามเจด โอ้ จริง เกี่ยวกับ ๆอยากถามว่าแบบว่ามีความคิดหรือว่าการตัดสินใจอะไรที่พี่เห็นที่พ่อแม่ของพี่ทำที่พี่จะเอามาใช้ต่อสำหรับครอบครัวของพี่สำหรับลูกของพี่อะไรที่มองว่าแบบว่าอันเนี้ยคือสิ่งที่ดีที่ถูกต้องว่าแบบมันควรเอามาใช้ต่อแล้วอะไรที่บอกว่า
มันจะหยุดมันจะไม่ไปต่อแล้ว ไม่ใช้ต่อ ไม่ใช้ต่อใช่อะไรเงี้ย พูดอันที่ใช้ต่อแล้วกัน โอเค ไม่ใช้ต่อเดี๋ยวพ่อมาดูแล้วพ่อว่า พ่อดูอยู่หรือเปล่าครับ ได้โอเคอะไรที่พี่มองว่าแบบว่ามันเป็นความคิดที่ดีมันทำให้เราแบบใช่เราจะใช้กับลูกเราอะไรเงี้ย พี่ว่าการ respect ลูก อืม พี่ว่าน้อยมาก ไม่ใช่น้อยเราไม่รู้แต่ว่าสัมผัสจากเพื่อนพี่อะไรเงี้ย อ่า เรารู้สึกว่าหลายครอบครัวเขาบางทีเขาไม่ได้ respect ความคิดของลูก อืม เพราะเขาคิดว่าเขาโตกว่าเขา อืม อาบน้ำร้อนมาก่อนคำเนี้ย ครับ ก็ แต่ว่าบ้านพี่อ่ะ อืม พ่อแม่ respect ลูกทุกคน อืม ไม่ compare ลูกตัวเองกับลูกคนอื่น อืม ว่าแบบลูกญาติเป็นอาชีพนี้ ลูกเพื่อนเป็นอาชีพนั้น ดีจัง ลูกต้องเป็นอย่างนี้ อื สิ ม ไม่งั้นพี่คนโตพี่ก็คงไม่ได้มีชีวิตที่มีความสุขแล้วก็สงบขนาดนี้ไม่งั้นพี่คนกลางพี่ก็คงไม่ได้เป็นนักดนตรีอยู่นิวยอร์กตอนนี้หรือแม้แต่พี่ก็คงอาจจะไม่ได้เป็นนักแสดงก็ได้ อืม แล้วเราอาจจะไม่มีความสุขกับงานที่เราทำแต่ว่าพี่ไม่เคยได้ยินคำอะไรจากพ่อแม่เลยว่า เป็นอันนี้สิมัน อืม ต่อไปสบายนะ ครับ ไม่เคยเลย อีกนิดนึงผมจะขายสปอนเซอร์ทิชชู่กันนะเพราะคุณก็โพสต์กลับมาเรื่องครอบครัว แต่ยอดเยี่ยมเลยนะ จ ครั ริง บ ๆ ยอดเยี่ยมเลยมันเหมือนกับให้เจดได้เป็นนักผจญภัยในชีวิตของตัวเองโดยที่เขายังมีเขาดันหลังอยู่แหละ อืม ใช่แล้วเราก็รู้สึกเหมือนผมอาจจะเคยบอกพี่โจนะ ว่าเรารู้สึกสิ่งนี้มันทำให้พี่รู้สึกว่า เวลาเราล้มอ่ะเราผิด อืม แต่ว่าถ้า accountability ใช่ไหม ใช่ถ้าเขาชี้ทางให้เราอ่ะ เวลาเราล้มอ่ะเขาผิดครึ่งหนึ่งนะ ครึ่งหนึ่งใช่ เราจะโทษเขานะ อืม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  เพราะฉะนั้นเราผิดเราก็ต้องแก้เองแล้วเราก็จะโตเอง อืม ยอดเยี่ยม self reliant นี่เป็นพอดแคสต์ ชีวิตอีกอันหนึงเลย เฉยเลยของ4 Minute อ่ะคุณเจคุณอยากถามอะไรกับนักเลี้ยงจระเข้ครับ นักเลี้ยงจระเข้เหรอ นะครับ อยากเลี้ยงจระเข้อัลไบโน เอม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 โหถามไอเบิลเหรอ จริงๆ ผมแทบจะรู้ทุกอย่างที่เขาคิดแล้วอะ อืม อืมถ้าถามอะครับ อืม เรื่องงานเรื่องชีวิตความคิด อืม ไลฟ์สไตล์ อืม ผมว่าระดับอย่างคุณไม่ถามเรื่องไลฟ์สไตล์หรอก คุณต้องลุ่มลึกกว่านั้น ลุ่มลึกกว่านั้นใช่ ผมกำลัง อืม เอ่อทำไมถึง มันเป็นคำถามที่ง่ายมากเลยอะแต่ว่าพี่อยากเบิลตอบแบบ ตอบแบบลึก ตอบจริงๆอะ โอเค ตอบ โอเค จริงๆอะมันมีอะไรแบบลึกซึ้งกว่านั้น อ่าฮะ ทำไมถึงชอบเป็นนักแสดง อ๋อ ใช่ ถือว่าเป็นคำถามที่แบบจริง ๆ ตอบง่ายมาก แต่ว่าแบบเราสามารถเข้าไป มันจะมีแบบมันจะมีตอบแบบขี้เกียจตอบกับตอบแบบ ตอบแบบอยากตอบ เป็นว่าทำไมถึงชอบใช่ไหมทำไมถึง ทำไมถึงใช่ ทำไมถึงชอบ จริง ๆ แล้วผมเชื่อว่าทุกคนบนโลกเนี้ยมันมีการที่เราต้องแบบ express ตัวเอง ครับ มันมี need ของการ express ตัวเอง อันนี้เป็นหลักการของ psychology อยู่แล้ว เราต้องการที่จะ we want to feel heard อืม แล้วตอนแรกอ่ะวิธีที่ผม express ตัวเองก็คือการทำ DIY ทำ craft งาน handcraft อะไรเงี้ย แล้วผมก็ได้เรียนรู้จากมันว่าแบบจริง ๆ ผมเป็นคนที่แบบว่าต้องการสิ่งนี้ อืม แล้วมันมี outlet อันนี้อยู่ให้ผมอยู่แล้ว แต่พอมาลองแสดงอ่ะมันเหมือนเป็นอีก outlet หนึ่ง ที่ ให้เราแบบ ที่เหมือนเข้าทางมากกว่าด้วยซ้ำเพราะเราคอนเนคกับมันมากกว่า แล้วพอแล้วเราแบบได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวเองว่าแบบจริง ๆ เราเป็นคนชอบหนังมากเลย เราอินกับหนัง เราแบบร้องไห้กับหัวเราะกับตัวละครได้ง่ายมากเลย เพราะแบบเหมือนแบบเราคอนเนคกับตัวละครที่เราเล่น เรา เป็นเอาไปเถอะที่เราดู ใช่ที่เราดู เพราะฉะนั้นเวลาได้มาลองเล่นแบบเล่นซีรีส์เรื่องแรก ครับ ก็แบบเหมือน fall in love กับมันเลยว่า อืม ว่าการแสดงมันคือ outlet ที่ผมกำลังต้องการอยู่ หรือว่า outlet ที่รู้ว่าตัวเองต้องการแล้วแบบอันนี้ก็เป็น outlet ที่ดีมากเลย เป็นการที่เราได้ express ตัวเองออกไป แล้วมันได้บอกว่ามันได้ทำหลายอย่างมากเลยพี่มันนำไปสู่แบบประสบการณ์ที่เราไม่เคยฝันมาก่อนว่าจะได้ทำอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นขึ้น Impact หรือว่าแบบได้ไปเที่ยวทั่วโลก World Tour ใช่ไป World Tour ได้ไปเจอคนใหม่ๆ หลักๆเลยคือผมได้แบบว่าเจอ
คนที่เป็นนักแสดงเหมือนกันที่บอกว่ามาจากหลาย ๆ ที่อะไรอย่างเงี้ย อืม เขาก็แบบว่าได้เล่าประสบการณ์ว่าการแสดงมันเป็นอะไรที่มันเอาคนจากหลาย ๆ แบ็กกราวด์ที่แบบไม่เหมือนกันมารวมกันจริง ๆ เลย ถาม5 คนแบ็กกราวด์เขาไม่เหมือนกันเลย อย่างเช่นแบบพี่จบ พี่เรียนจบfinance มาผมเรียนจบวิศวะแต่ว่าเราเป็นนักแสดงคือแบบมันกว้างมากเลยมันใครจากไหนก็ได้สามารถเป็นนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยมันเกี่ยวกับ human emotion มันเกี่ยวกับการเข้าใจประสบการณ์ชีวิตอะไรอย่างเงี้ย ก่อนจะไปถึงคำถามสุดท้ายฮะผมอยากขอบคุณไบเบิลครับมีแฟนคลับคุณเขียนบอกว่าพอไบเบิลบอกให้กด Subscribe ก็กดแล้วขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณทั้งแฟนคลับไทยและอินเตอร์แฟนครับผมคำถามสุดท้ายที่ผมอยากชวนคุณคุยเรื่องของเวลาเช่นเดียวกันไม่มีใครรู้คุณ2คนต้องรู้จักกันมากกว่าที่ผมรู้จักคุณ2คนแน่ๆครับ ถ้าเรามองเห็นอนาคตนะโฟร์มินิตพูดถึงอนาคตหลังจากที่เรารู้จักกันแล้วให้คิดเล่นๆหรือคิดจริงจังก็ได้ฮะหลังจากที่คุณรู้จักผู้ชายที่อยู่นั่งตรงข้างๆคุณแล้วคุณคิดว่าคุณจะพบเจออนาคตอะไรของเขาอนาคตของไบเบิลในมุมของถ้าเห็นอนาคตหมายถึงว่าเห็นว่าไบเบิลจะทำอะไรอยู่จะเดินทางต่อไปยังไงกับการที่เราเห็นเขาเป็นนักแสดงในวันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับไม่ใช่แค่4 นาทีใช่ไหมแค่แบบว่าในอนาคตเลยคุณจะเห็นอะไรเกี่ยวกับอนาคตของผู้ชายคนนี้เขาจะไปในเดเรคชั่นไหนมันจะเป็นอย่างที่เขาฝันไหมหรือในมุมของคุณเนี่ยคุณเห็นความตั้งใจในการทำงานของเขาแล้วคุณเห็นภาพอะไรของเขาในอนาคตเขากำลังทำอะไรอยู่ผมว่าผมไม่แน่ใจว่ามันจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าในสิ่งที่ไบเบิลฝันว่าแบบอยากจะเลี้ยงจระเข้นะครับ แต่ว่าผมเชื่อว่าไม่ว่ายังไงก็ตามอนาคตไบเบิลจะได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำเพราะเขาเป็นคนจะไม่เอาตัวเองลงไปทำหรือจะไม่ฝืนตัวเองทำสิ่งที่ตัวเองไม่อยากทำเขารักตัวเองมากกว่านั้นหมายถึงว่ารักตัวเองมันในความหมายของผมคือ positive นะครับคือคนเราควรจะรักตัวเองให้มากแล้วเขาเป็นคนรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรแล้วเขาเป็นคนไม่ให้ใครมาบังคับให้เขาทำสิ่งที่เขาไม่อยากทำแล้วผมเชื่อว่าเขาจะมีความสุขจริงตอบดีมาก เจริพัฒน์แล้วครับผมเชื่อว่าคือเป้าหมายที่เขาวางไว้ผมเห็นได้ชัดเลยว่าเขาจะไปถึงอย่างแน่นอนเพราะว่าเป็นคนที่ผมได้เจอเขาในโปรเจกต์นี้แล้วผมมองว่าเขาเป็นคนที่มีแพชชั่นในการทำงานมากแล้วถึงแม้ว่าเขาจะพูดว่าเขาแบบบดไฟแต่ว่าผมไม่ได้แบบว่าบดไฟแล้วก็กลับมาใช่ไหมแต่ว่าผมมองเห็นแบบว่ามันยังมีความรักกับการแสดงอยู่ที่ชัดเจนมากเลยที่สัมผัสได้ด้วยแล้วผมรู้สึกว่าไอตัวอันนี้แหละความรักของการแสดงมันจะนำพาไปสู่แบบว่าเป้าหมายของชีวิตของพี่แหละเพราะฉะนั้นผมเห็นได้ชัดเลยว่าแบบจะมีบ้านใหญ่ๆโตๆที่มีลูกๆหลานๆป้าน้าๆอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าที่แบบอยู่ใกล้ๆชิดกันอะไรบ้านแบบใช่เขาเรียกใหญ่ไปเดี๋ยวหาไม่เจอแต่ว่าผมมองเป็นสิ่งที่แบบเป็นไปได้มากเลยพี่ในอนาคตหรือเป็นคำอวยพรยอดเยี่ยมครับขอบคุณคุณทั้ง2 คนที่มานั่งเก้าอี้แชร์ในวันนี้เนาะวันนี้เราคุยแน่นอนเรื่องของ4 minutes ผมเชื่อว่าแน่นอนคุณต้องไปค้นหากันเองว่าใน4 นาทีของผู้ชาย2 คนในซีรีส์นี้มันจะเกิดการผจญภัยอะไรบ้างบอกไปก็ไม่สนุกใช่และรู้เรื่องหรือไม่รู้เรื่องค่อยๆดูอย่างตั้งใจแล้วคุณจะเข้าใจว่าเวลาที่มากกว่า4 นาทีมีความหมายแบบไหนเราแบบนั้นชอบคำว่า adventure มากครับผมเพราะมันคือเรื่องมัน adventure จริงๆใช่ครับวันนี้ได้รู้จักเจดกับไบเบิลในแองเกิลอื่นๆที่น่าสนใจเดี๋ยวผมเห็นผู้ชาย2 คนที่รักการแสดงแบบสุดใจเลยครับผมผ่านบทสนทนาออกมาขอบคุณที่มาแชร์ดูแชร์นะครับเป็นเกียรติกับรายการและมาที่มาไลฟ์ในวันนี้แล้วก็ขอบคุณผู้ชมที่กำลังดูสดๆในตอนนี้ครับขอบคุณที่ส่งคำถามเข้ามาขอบคุณทุกข้อความที่ส่งเข้ามาในแชร์ดูแชร์และคอมเมนต์นะฮะขอบคุณที่คุณเป็นสมาชิกใหม่ของ The Standard Pop ที่กด Subscribe เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้นะครับผมขอบคุณน็อตลิปลับบิกนะครับที่มอบเก้าอี้เอาเป้าเอาเล้าแชร์จากแบรนด์ HAY แบรนด์เฟอร์นิเจอร์จากเดนมาร์กที่มีความโดดเด่นเรื่องความเรียบง่ายแต่สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับย้ำเพิ่มเติมว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รายการของเรานะครับแล้วก็อยากให้ไปใครเป็นแขกรับเชิญของเก้าอี้ตัวนี้เขียนเข้ามาบอกผมหน่อยนะครับแล้วก็พอจบจาก EP นี้แล้วคุณอยากฟังย้อนหลังแบบเสียงก็ได้เช่นเดียวกันทาง Apple Podcast หรือทาง Spotify นะครับกด Search Share to Share รายการนะครับเก้าอี้แห่งเรื่องราววันนี้ผมขอบคุณคุณทั้ง2 คนอีกครั้งขอบคุณอีกครั้งที่มาแชร์เรื่องฟิล์ม4 minutes แล้วก็เวลาที่มีความหมายของเจดเวลาที่มีคุณค่าของไบเบิลและเวลาที่มีความหมายที่เรามานั่งคุยกันตรงนี้สนุกมาก
ยินดีมาก ครับผมยินดี ขอบคุณมากเช่นกัน แล้วเจอกันใหม่นะครับ เจอกันครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายทุกคนที่ดูไลฟ์อยู่ด้วยนะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับสวัสดีครับ เจอกันครับผม